education as a driving force for a peaceful coexistence and development held by College of Islamic Studies, Prince of Sonkla University, Pattani campus. In this occasion, we shall have outstanding presentation from prominent presenters, and I believe the paper which are going to be presented will enrich our insight and knowledge. There are three papers to be presented for the first part of the afternoon presentation session, namely paper 1 خصائص التربية الإسلامية ودورها في تحقيق التعايش السلمي والتنمية, presented by Dr. Farid Hadi. Paper 2 مقررات الثقافة الإسلامية في الجامعة السعودية وأثرها في تحقيق التنمية المجتمعية, to be presented by Dr. Muhammad Hussein Ashiyani. Paper 3 تعزيز التعايش السلمي والتنمية عن طريق مناهج التربية الإسلامية, دروس تعليم اللغة العربية لمرحلة الأساس عادات فعالة, to be presented by Sheikh Agar Muhammad Abdul Karim. And for this session, we have Dr. Muhammad Lamin Sela, a lecturer of College of Islamic Studies, Prince of Sonkla University, will be serving as a moderator for afternoon session. Without further ado, I would like to call upon Dr. Muhammad Lamin Sela, a moderator, Dr. Farid Hadi, Dr. Muhammad Hussein Ashiani, and Sheikh Agar Muhammad Abdul Karim to come to the stage. فليتفضل مشكورا. Okay, now it is time for moderator to run the presentation session. The floor is yours. Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلقنا ولم يتركنا حملا, والذي أمرنا بالطلب العلم في قوله سبحانه وتعالى اقرأ باسم ربك الذي خلق
والذي فضل العلماء على กันทำดีแล้วนะครับชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่ได้ให้เนียมัตกับเราอย่างมากมายและได้ตอฟีกให้กับเรานั้นเนี่ยได้รับมีอุลามะบรรดาผู้ที่รู้อยู่ในประชาชาติของเราและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยได้ทรงสั่งใช้ให้เรานั้นเนี่ยได้แสวงหาความรู้และดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์นั้นเนี่ยได้เพิ่มพูนในความรู้ของเรานะครับการพูดถึงอัคลากที่สวยงามนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีความสัมพันธ์กับความรู้มากเท่าไหร่ที่มีความรู้อัคลากที่ดีนั้นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นอัคลากต่างๆเหล่านี้นั้นเนี่ยจะเป็นการพรีเซนต์ของบทความดังต่อไปนี้ท่านแรกนั่นก็คือท่านดร.ฟาริด ฮาดีจะพูดถึงลักษณะเฉพาะของการศึกษานะลักษณะเฉพาะของการศึกษาอิสลามในบทบาทแห่งการสร้างความสันติและก็การพัฒนานะครับขอเชิญดร.ฟาริด ฮาดีนะครับโดยพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงกรุณาเมตตาปราณีเสนอขอสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขอศอลาวาตต่อรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและแด่บรรดาครอบครัวสาวกสหายของท่านผู้ที่เป็นเสมือนกับดาวนำแห่งประชาชาติและบรรดาอัศฮาบของท่านผู้ที่โดดเด่นของการเตาฮีดและเป็นทางนำขอขอบคุณนะฮะประเทศแห่งนี้และมหาวิทยาลัยแห่งนี้และวิทยาลัยอิสลามศึกษาโดยเฉพาะในการที่พวกท่านนั้นได้จัดการสัมมนาในครั้งนี้تعمل كخلية النحل ليل نهار من هؤلاء الشباب والشابات แน่นอนบอกว่าได้มีจำนวนเยาวชนมากมายที่พวกเขานั้นเนี่ยได้ใช้เวลาทั้งกลางวันและกลางคืนในการที่จะร่วมกันทำงานศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอขอบคุณสำหรับผู้ที่ร่วมรับฟังการสัมมนาในครั้งนี้ وحتى لا أتجاوز نقطة أراها من الأهمية أن تذكر أوجز ورقتي البحثية بصورة سريعة เพื่อที่จะไม่เป็นการล่วงเลยในเวลาและไม่อยากจะละทิ้งประเด็นที่ฉันนั้นเนี่ยได้เห็นว่าความสำคัญนั้นฉันจะขอสรุปในประเด็นของบทความلدينا نحن معشر من نطق بشهادة أن لا إله إلا الله แน่นอนบอกว่าพวกเราทุกคนนั้นเนี่ยได้พูดในกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ในการให้ปฏิญาณว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยเป็นเจ้าและรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ยเป็นศาสนทูตแน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยได้ทรง
บัญญัติกล่าวว่าแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมนุษยชาติทั้งหมดนั้นเนี่ยด้วยกับความลักษณะที่แตกต่างและมีความหลากหลายและบุคคลที่มีเกียรติที่สุดในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยก็คือบุคคลที่มีความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดแน่นอนบอกว่าวันนี้นั้นเนี่ยการที่เรานั้นเนี่ยไม่อาจที่จะทำให้ความแตกต่างทางเชื้อชาติและศาสนานั้นเนี่ยมายับยั้งความเจริญก้าวหน้าของสังคมได้แน่นอนบอกว่าวันนี้มุสลิมนั้นเนี่ยได้เกิดขึ้นหรือว่าศาสนาอิสลามนั้นเนี่ยได้ดำเนินไปด้วยกับความสอดคล้องกับธรรมชาติการดำเนินชีวิตของพวกเขาในหะดีษของท่านนบีนั้นเนี่ยได้บอกว่ายังไงแน่นอนสิ่งที่ดีที่สุดในริสกีนั่นคือริสกีที่พวกเขานั้นได้แสวงหาจากมือของพวกเขาแท้จริงนบีของอัลลอฮ์นบีดาวูดนั้นเนี่ยเขาก็ได้กินจากสิ่งจากอะไรล่ะค่าตอบแทนจากงานที่เขาทำฉะนั้นบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับวิธีการดำเนินชีวิตของมนุษย์من المال وغيره إنما خواء الروح وضعف الهمة แน่นอนบอกว่าจุดเด่นของการศึกษาอิสลามนั่นคือการที่อิสลามนั้นเนี่ยได้เน้นย้ำถึงสภาวะของจิตใจการให้จิตใจนั้นเนี่ยเป็นพื้นฐานของอิสลามคืออะไรล่ะคือการที่บอกว่ารักษาสภาวะทางจิตใจแน่นอนบอกว่าการมีจริยธรรมที่สมบูรณ์ในอิสลามนั้นเนี่ยมันถือว่าเป็นการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยฉะนั้นบอกว่าอัคลากตรงนี้นั่นเนี่ยสำหรับมุสลิมคนหนึ่งนั้นเนี่ยเขาจำเป็นที่ต้องปฏิบัติต่อคนมุสลิมด้วยกันหรือว่าคนที่จะไม่ใช่มุสลิมด้วยกันก็ตามหรือแม้แต่เป็นบุคคลที่หรือว่าแม้แต่เป็นสิ่งถูกสร้างอื่นๆอย่างเช่นสัตว์ต่างๆเขาก็ต้องมีลักษณะความเมตตาต่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นฉะนั้นบอกลักษณะของอิสลามคือสิ่งที่ถูกเป็นบทบัญญัติที่ถูกบัญญัติให้นะฮะตามลักษณะธรรมชาติที่สมบูรณ์ของมนุษย์นั่นเองأن التربية الإسلامية مركز تجمع والتقاء لا مركز طرد وتفريق แน่นอนบอกว่าและเป็นลักษณะเฉพาะอีกอย่างคือการที่ว่าอิสลามนั้นเนี่ยเป็นตัวประสานแล้วก็แหล่งรวมต่างๆไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะมาสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในสังคมอีกอันหนึ่งก็คือบอกว่าอิสลามนั้นเนี่ยไม่ได้มาในลักษณะของทฤษฎีหรือว่าสิ่งที่ปฏิบัติไม่ได้แต่อิสลามนั้นเนี่ยมาทั้งทฤษฎีแล้วก็ในเรื่องของการปฏิบัติด้วยฉะนั้นเนี่ยขอสรุปบางประเด็นนะฮะส่วนรายละเอียดนั้นเนี่ยถูกเขียนไว้ในเอกสารที่ได้แจกกับทุกท่านไปแน่นอนบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยได้ส่งประทานบรรดานบีแล้วก็อัมบิยาทั้งหมดมานั่นคืออะไรนั่นคือการส่งนบีนั้นเนี่ยมาในลักษณะของการเป็นมนุษย์คนหนึ่งผู้ที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ด้วยกันและสร้างความสมบูรณ์ให้เกิดในมนุษยชาติท่านนบีนั้นเนี่ยได้กล่าวว่าอย่างชัดเจนบอกว่าไงแท้จริงนั้นเนี่ยฉันถูกส่งมาเพื่ออะไรล่ะเพื่อที่จะให้จริยธรรมหรือมารยาทที่ดีนั้นเนี่ยได้เกิดความสมบูรณ์ในตัวของมนุษย์นั่นเองแน่นอนคนมุสลิมคนหนึ่งคนมุสลิมคนหนึ่งนั้นเนี่ยเขามีชีวิตแห่งความเป็นบ่าวต่อพระผู้อภิบาลของเขาเขานั้นเนี่ยเป็นนายที่จะควบคุมตัวของเขาเองและเป็นบุคคลที่จะคอยสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนโดยทั่วไปเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยได้ทรงตรัสว่ายังไงแท้จริงเราได้สร้างพวกเจ้ามานั้นเนี่ยด้วยกับเผ่าต่างๆความแตกต่างต่างๆเพื่อที่พวกเจ้านั้นเนี่ยจะได้ทำการรู้จักซึ่งกันและกันนั่นเองบางครั้งเราต้องสร้างความชัดเจนในเรื่องของอะไรในเรื่องของสุลูกแล้วก็ในเรื่องของอัคลาก
นะฮะเหมือนกับคำว่าอิสลามแล้วก็อีหม่านมันมีสิ่งที่มันเหมือนกันแล้วก็มีสิ่งที่มันแตกต่างกันอยู่เหมือนกันกับคำว่าอัคลากแล้วก็สุลูกนั่นเองแน่นอนอิหม่ามกอซาลีนั้นเนี่ยได้พูดفيقول الخلق والخلق بالفتح وبالضم แน่นอนท่านอิหม่ามกอซาลีนั้นเนี่ยได้บอกว่ายังไงได้บอกว่าอัลคอลกุวัลคุลุกนั้นเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอัลคอลก็คือว่าลักษณะกายภาพทางภายนอกสำหรับอัลคุลุกหรือว่าอัคลากที่เราพูดถึงนั่นคือสภาวะภายในนั่นเองแน่นอนบอกว่าวันนี้นั้นบอกเหมือนกับรูปลักษณ์ภายนอกที่เรานั้นได้มองเห็นคำว่าอัคลากก็คือรูปลักษณ์ความเป็นตัวตนของเขาที่อยู่ภายในนั่นเองฉะนั้นบอกอัคลากนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากกระบวนการคิดกระบวนการทางสติปัญญาไม่ใช่แต่มันเป็นพฤติกรรมหรือว่าลักษณะเฉพาะของคนนั้นไม่ได้เกิดด้วยกับปัจจัยหรือว่าด้วยกับสาเหตุอันใดแต่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติของเขาอัคลากมันไม่ได้เป็นเพียงแค่การกระทำการที่คนหนึ่งนั้นเนี่ยจะถูกเรียกว่าเป็นบุคคลที่ใจบุญหรือว่าเป็นคนที่ขี้เหนียวไม่ใช่เพียงแค่พฤติกรรมของเขาที่ว่าจ่ายในบางครั้งหรือว่าเขานั้นเนี่ยจะไม่ยอมจ่ายเลยก็ไม่ใช่แน่นอนในบางครั้งคนขี้เหนียวก็อาจจะจ่ายได้เนื่องจากที่จะให้เป็นการโอ้อวดก็อาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าว่าอัคลากนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความตัวตนเป็นตัวตนของเขาปฏิบัติจนกระทั่งเป็นลักษณะหนึ่งของคนนั้นوأنعم كل إنسان بعرفه الزاكي والعكس صحيح لذلك وضعت الخصيصة الأولىสิ่งนี้นั้นเนี่ยคือลักษณะเฉพาะของอิสลามที่ฉันนั้นเนี่ยต้องการที่จะเน้นนั่นคืออะไรนั่นคือการที่จะขัดเกลาจิตใจอิสลามได้เน้นถึงภาวะทางจิตใจว่ามันเป็นความดีนั้นเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นจากภายในของเขาولأحاديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولجوانب العلم التي ذكروها العلماء إلا أنها تفتقد لهذا الجانب من التزكية แน่นอนบอกว่าไม่ว่าเขานั้นเนี่ยจะเรียนกุรอานขนาดไหนจะเรียนหะดีษมากขนาดไหนก็ตามแน่นอนไม่มีใครหรอกที่จะไม่มีความจำเป็นในการที่จะทำการขัดเกลาจิตใจของเขาทุกคนจะต้องมีการขัดเกลากับจิตใจของเขาอยู่ตลอดแต่รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ยได้กล่าวว่าไงสิ่งที่เป็นฮาลาลนั้นชัดเจนสิ่งที่เป็นฮารอมนั้นเนี่ยชัดเจนและระหว่างมันนั้นคืออะไรล่ะระหว่างมันนั้นคือสิ่งที่คลุมเครือใครก็ตามที่เขานั้นเนี่ยมีความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ไม่เข้าใกล้ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นแน่นอนศาสนาและเกียรติยศของเขานั้นเนี่ยจะถูกรักษาไว้แต่ถ้าใครก็ตามที่ไปเอาสัตว์เลี้ยงนั้นเนี่ยไปเลี้ยงในใกล้ๆกับสถานที่ห่วงห้ามแล้วแน่นอนเป็นความง่ายเหลือเกินที่สัตว์เลี้ยงนั้นเนี่ยมันจะละเมิดขอบเขตไปแน่นอนบอกว่าในร่างกายของมนุษย์มีก้อนเนื้อก้อนหนึ่งถ้าเกิดว่าเนื้อก้อนนี้มันดีแล้วร่างกายทั้งหมดก็จะดีแต่ถ้าเกิดว่าก้อนเนื้อก้อนนี้ไม่ดีแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ดีไปด้วยนั่นคือหัวใจطلابنا العلم على أيديهم تتزكى أنفسهم كما فعلت แน่นอนบอกว่าบรรดาอุลามะนั้นเนี่ยเมื่อใดก็ตามที่เขานั้นเนี่ยต้องการที่จะสอนลูกศิษย์ของเขาพวกเขานั้นเนี่ยจะทำการขัดเกลาจิตใจของตัวเขาก่อนخذ من خلقه قبل علمه فإن فاتك علمه وجدته عند غيره แน่นอนเขานั้นเนี่ยได้มีท่านอุลามะท่านหนึ่งนั้นเนี่ยได้อบรมกับลูกชายของเขาบอกว่าไงเจ้านั้นเนี่ยจงเรียนรู้อัคลากของเขาก่อนที่เจ้านั้นจะเรียนรู้วิชาการจากเขาแน่นอนถ้าหากว่าวิชาการบางสิ่งบางอย่างที่เจ้านั้นเนี่ยได้พลาดจากเขาไปเจ้าก็ยังจะได้รับประโยชน์จากอัคลากของเขาแน่นอนพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสอย่างชัดเจนบอกว่าไงแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยจะไม่ทรงเปลี่ยนแปลงกลุ่มชนใดนะเว้นแต่บอกว่ากลุ่มชนนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงจิตใจของพวกเขาหรือเปลี่ยนแปลงตัวของพวกเขาเองฉะนั้นสภาวะทางจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากในอิสลามالتي سينعم بها من حولك وحتى من ليسوا حولك عندما يتعاملون مع الذين كانوا عندكแน่นอนบอกว่าทุกคนนั้นเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากการคบหา
นะฮะเขาจะสังคมจะได้รับประโยชน์จากการคบหากับบุคคลต่างๆเหล่านั้นบรรดาพวกเขาเหล่านั้นแหละบรรดาบุคคลที่เขานั้นเนี่ยได้ขัดเกลาจิตใจอยู่ตลอดคือบุคคลที่ได้รักษาอิสลามนั้นเนี่ยยังอยู่ในประชาชาติของเรา عندما نقرأ في كتب التاريخ تذكر كتب التاريخ بأن الامتداد الذي وصلت إليه الحضارة แน่นอนเมื่อเรานั้นเนี่ยได้อ่านในประวัติศาสตร์ التي استغرقت 200 سنة حتى تصل إليها غطوها المسلمون في عقدين من الزمن أو في 3 عقود แน่นอนบอกสิ่งที่ประวัติศาสตร์นั้นเนี่ยได้สั่งสมมาจากความเจริญรุ่งเรืองถูกทำลายด้วยกับปัจจัยบางสิ่งบางอย่าง عن انتشار الإسلام في جنوب شرق آسيا هذه المناطق التي نحن فيها لم تدخل ประเด็นแรกนั่นคือในเรื่องของจิตวิญญาณแน่นอนว่าสิ่งที่ฉันนั้นเนี่ยได้ยินมาก็คือว่ากลุ่มในประเทศเอเชียตะวันตกตรงนี้นั่นเนี่ยเอเชียใต้ตรงนี้นั่นเนี่ยแน่นอนบอกว่าไม่มีกองกำลังอิสลามที่จะเข้ามาพิชิตดินแดนแห่งนี้แน่นอนบอกว่าสิ่งที่ทำให้อิสลามได้เจริญเติบโตในดินแดนแห่งนี้นั่นคืออะไรนั่นคือบอกว่าบุคคลที่เขานั้นเนี่ยได้มีความประทับใจกับอะไรอัคลากมารยาทและลักษณะที่สวยงามแห่งการเป็นอิสลามของมุสลิมที่เข้ามาในดินแดนนี้อิสลามจึงเจริญเติบโตในดินแดนนี้แน่นอนบอกว่าทฤษฎีที่ไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับภาวะทางจิตใจนั้นแน่นอนบอกมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแน่นอนบอกว่าเขาให้ความสำคัญแก่รูปลักษณ์ภายนอกนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลยแน่นอนบอกว่ามันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแน่นอนในบางครั้งเราอาจจะทานบอกว่าอันนี้อาหารนี่มันอร่อยนะแต่จริงๆเมื่อเรารู้บอกว่าไงทีหลังว่าอาหารตรงนี้เป็นอาหารที่ถูกขโมยมาเราจะคิดยังไงกับการบริโภคอาหารนั้นฉะนั้นบอกว่าประเด็นไม่ใช่อยู่เพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกแต่มันอยู่ที่ภายในด้วยแน่นอนบอกว่าประเด็นต่อไปนั่นคือในเรื่องของอะไรในเรื่องของริซาละก็คือสิ่งที่ถูกประทานมาหาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เป็นในเรื่องของอิบาดะห์ด้วยการปฏิบัติที่มันสอดคล้องกับวะฮีตรงนั้นบอกว่าฉันขอสรุปเนื่องจากว่าเราต้องเปิดประเด็นเปิดเวลาในการซักถามด้วยฉันขอสรุปด้วยกับหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าไงล่ะบุคคลที่ดีที่สุดในหมู่พวกเจ้านั้นเนี่ยก็คือบุคคลที่มีอัคลากที่ดีที่สุดเมื่อมีคนหนึ่งนั้นเนี่ยได้ถามว่าสิ่งไหนที่ดีที่สุดล่ะก็คือมีการตักวาอัลลอฮ์การตักวาต่ออัลลอฮ์แล้วก็การมีมารยาทที่ดีนั่นเองالخصيصة الثالثة أن الأخلاقيات الإسلامية أثرها لا يقف عند دائرة واحدة من دائرة المسلمين แน่นอนบอกว่าอีกประเด็นหนึ่งที่ฉันนั้นต้องการที่จะเน้นย้ำก็คืออะไรล่ะบอกว่าอัคลากที่ดีนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับตัวตนของคนเป็นมุสลิมอย่างเดียวแต่เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยต้องปฏิบัติแล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นบุคคลที่เขาจำเป็นที่ต้องปฏิสัมพันธ์ด้วยกับอัคลากที่ดีบุคคลแรกก็คือบุคคลที่เป็นบุปการีของเขานั่นเองแน่นอนเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยได้ทรงตรัสอย่างชัดเจนเขาบอกว่าอะไรถ้าหากว่าพวกเขานั้นเนี่ยได้สั่งใช้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนั้นเนี่ยก็อย่าได้ปฏิบัติตามแต่ให้อยู่ร่วมกับพวกเขาด้วยกับการอยู่ร่วมที่ดียิ่งบุคคลที่สองนะฮะที่เราจำเป็นที่ต้องปฏิบัติดีกับพวกเขานั่นคืออะไรก็คืออัลจาร์คือเพื่อนบ้านนั่นเองไม่ว่าเพื่อนบ้านคนนั้นเนี่ยเขาจะเป็นใครศาสนาใดก็ตามแน่นอนบอกว่าซอฮาบะห์ได้ถามว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนยิวก็ตามเหรอแน่นอนบอกว่าฉันนั้นเนี่ยได้ยินจิบรีลนั้นเนี่ยได้สั่งใช้ในการที่ว่าฉันจะต้องทำความดีกับเพื่อนบ้านของฉันเหมือนกับว่าอะไรมันหนักจนกระทั่งเหมือนกับว่าฉันนั้นจะต้องแบ่งสมบัติให้กับเขาด้วยซ้ำไปแน่นอนฉันขอจบด้วยกับข้อเสนอแนะบางอย่างในการนำเสนอตรงนี้นะครับ
للعمل على نشر القيم الإسلامية السمحة แน่นอนบอกว่าเป็นความจำเป็นในการที่เรานั้นจะต้องสร้างศูนย์หรือว่าสถาบันในการที่จะอะไรล่ะในการที่จะสร้างความเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติเผยแพร่สื่อที่แสดงถึงอัคลากที่ดีของอิสลามนั่นเอง ثالثا ضرورة إيجاد محاضن تربوية تهتم بالناشئةจำเป็นที่ต้องมีการสถานศึกษาที่จะจัดเตรียมเยาวชนยุคใหม่ที่ให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมีลักษณะที่สมบูรณ์มีความจำเป็นในการที่ต้องปรับหลักสูตรของเราให้มีการเปิดกว้างและก็มีลักษณะอัคลากที่สำคัญอยู่ในหลักสูตรนั้นจำเป็นที่ต้องมีศูนย์เฉพาะในการที่ทำการด่าว่าเรียกร้องผู้คนและทำความเข้าใจแก่อิสลามที่ถูกต้องกับสังคมแน่นอนบอกว่าเราเห็นแล้วเนี่ยสถาบันหลายๆสถาบันที่สร้างมัสยิดสร้างโรงเรียนกันแต่ถ้าว่าอะไรล่ะยังมีคนจำนวนมากที่บอกพวกเขานั้นไม่สามารถที่จะเข้าเรียนในระบบได้แต่เรานั้นเนี่ยสามารถที่จะมีสถาบันในการที่สร้างความพร้อมในการด่าว่าให้กับเขาได้كان جيل التابعين يعيشون الصحابة ومن بعدهم يعيشون التابعين وهكذا لذلك ثلمة في الدين أن يقبضوا أهل العلم ولا يوجد بينهم من يسد الفراغ سابعا وأخيرا ในการที่จะต้องความจำเป็นในการที่จะให้มีความต่อเนื่องนะฮะท่านนบีสร้างซอฮาบะห์สร้างตาบีอีนนั้นเนี่ยได้สร้างบุคคลหลังจากเขาอีกทีนะครับและมีความจำเป็นในการที่เรานั้นเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับบุคคลที่เป็นเยาวชนของเรานะครับขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับเวลาอันนี้ฉันจึงขอสรุปในการเสนอแค่นี้นะครับขอให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยได้ให้ความจำเริญนะฮะให้ความดีกับพวกเราและตอฟิกให้เรานั้นเนี่ยได้สามารถปฏิบัติได้ในสิ่งที่ดีและก็ดำเนินไปข้างหน้าในการพัฒนาขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนทุกท่านครับญะซากุมุลลอฮุค็อยรันญะซาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ فالدكتور فريد الهادي هو رئيس قسم الصيرفة الإسلامية بكلية إدارة أعمال جامعة بحرين ورئيس قسم اللغة العربية ودراسات إسلامية كلية آداب جامعة بحرين سابقا نائب رئيس رابطة علماء الشريعة بدول مجلس التعاون الخليج فجزاه الله خيرا وبارك الله في جهوده والورقة التالية لفضيلة الدكتور محمد بن حسين الشيعاني فالدكتور محمدบิสมิลลาฮิรเราะฮีมท่านเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยอุมกุรอานนะครับและเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายท่านจบมาจากมหาวิทยาลัยอิสลามมะดีนะห์เอกก็คือการเผยแพร่อิสลามและจบทางกฎหมายจากมหาวิทยาลัยมาลายาประเทศมาเลเซียท่านมีเปเปอร์นำเสนอวิชาการประมาณ9เปเปอร์แต่ในวันนี้ท่านจะนำเสนอเรื่องรายวิชาพัฒนาอิสลามในประเทศซาอุดิอาระเบียได้ผลพวงในการพัฒนาสังคมและผลพวงในการพัฒนาสังคมนะครับسيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بادئ ببدء أتقدم ในเบื้องต้นขอขอบคุณรัฐบาลไทยที่ได้จัดให้มีการทำสัมมนาขนาดใหญ่แบบนี้และพี่น้องมุสลิมประเทศไทยทุกคนและขอบคุณวิทยาลัยอิสลามศึกษาในมหาลัยนี้ที่ได้ทุ่มเทเรี่ยวแรงเพื่อจัดให้มีสัมมนาขนาดใหญ่นี้ขึ้นมาและขอบคุณเราอุลามะผู้รู้ทุกท่านที่ได้และผู้ที่เข้ามาร่วมในสัมมนานี้
أيضا أشكر لكم أيضا أيها الحضور الكريم ท่านเจ้าอาวาสทั้งหลายที่เข้ามาร่วมในงานนี้ด้วย أن المقررات الدراسية والتعاليم الدينية รายวิชาศาสนารายวิชาวัฒนธรรมอิสลามทุกอย่างถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพัฒนามนุษย์จงหาความจริงไม่ว่าความจริงนั้นจะนานขนาดไหนทุกอย่างจะต้องมีที่สิ้นสุดในเบื้องต้นประเทศไทยเป็นประเทศที่โดดเด่นจากหลายๆประเทศในประเทศยุโรปอาเซียในความเป็นกันเองแล้วก็ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งประเทศไทยมีจุดนี้ที่ประเทศอื่นหาดูได้ยากซึ่งเราจะเห็นว่าบางประเทศในเอเชียอาคเนย์จะเป็นการไม่ให้เกียรติกับชนกลุ่มน้อยแต่ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่ให้เกียรติกับชนกลุ่มน้อยคือให้อิสระเสรีภาพกับชนกลุ่มน้อยเป็นอย่างมากสักข้าพเจ้าประทับใจแล้วก็มีการแต่งตั้งอิหมัมประจำมัสยิดโดยเฉพาะในกรุงเทพเองก็มากกว่า300มัสยิดแล้วก็ที่ประเทศในภาคใต้ก็มีโรงเรียนชาวนาอิสลามมากมายมากกว่า400โรงเรียนนะครับจริงๆแล้วศาสนาก็คือเพื่อที่จะรักษามนุษย์จากความชั่วร้ายสังคมในสังคมมีคนหลากหลายสีผิวแล้วก็เชื้อชาติศาสนาทุกคนต้องอยู่ร่วมกันแล้วก็อยู่ด้วยกันอยู่ร่วมกันอย่างให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะว่าพวกเราทุกคนก็จะช่วยทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นขอขอบคุณรัฐบาลไทยอีกครั้งหนึ่งเรื่องที่ข้าพเจ้าจะพูดก็คือเรื่องเกี่ยวกับรายวิชาวัฒนธรรมอิสลามซึ่งรายวิชานี้ซึ่งรายวิชาวัฒนธรรมอิสลามนี้มีอยู่เกือบทุกที่เป็นรายวิชาเลือกในรายวิชานี้จะมีข้อมูลเกี่ยวกับศาสนาอิสลามที่ถูกต้องอิสลามเป็นศาสนาที่ให้อิสระให้ความอิสระกับคนในศาสนาอิสลามเองแล้วก็คนนอกศาสนาด้วยซึ่งอิสลามยืนยันว่าได้ให้เกียรติกับลูกหลานอาดัมมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่ร่ำรวยหรือคนที่ยากจนทุกคนก็อยู่อย่างมีเกียรติมีรายวิชาวัฒนธรรมอิสลามความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าอะไรคือหลักการอะไรคือระดับของอิสลามอีมานแล้วก็อิหซานระหว่างมนุษย์กับอัลลอฮ์ซึ่งต่อไปเมื่อเขาได้เรียนสิ่งเหล่านี้เขาจะเป็นคนดีในสังคมเรื่องที่สองก็คือเกี่ยวกับเรื่องหลักการศรัทธาทั้ง6อย่างแล้วก็อีมานนุกลอีมานนี้ซึ่งจะสร้างให้คนนั้นเป็นคนที่มีความผูกพันระหว่างเขากับพระเจ้าเขาจะปลอดภัยจากกระซิบกระซาบของมารชัยฏอนส่วนเรื่องที่3ก็คือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์
กับสังคมเริ่มจากความสัมพันธ์เขากับพ่อแม่ของเขาแล้วก็ความสัมพันธ์ของเขากับสังคมแล้วก็ระหว่างมนุษย์กับการปฏิบัติต่อคนอื่นการสมาคมกับคนอื่นซึ่งเขาจะรู้ถึงสิทธิเสรีภาพและก็สิ่งที่เขาจะเป็นต้องทำการใช้เงินการใช้เงินที่ถูกต้องเป็นยังไงหลังจากนั้นก็ไปสู่ที่ในมาเลซาอุดีมาเลองค์กรก็คือเกี่ยวกับแนวคิดแล้วก็ลัทธิต่างๆมนุษย์สามารถจะอยู่ร่วมกับคนรอบข้างได้อย่างไรคือการทำยังไงให้เขาสามารถให้เกียรติกับคนอื่นที่ไม่ได้เชื่อหรือศรัทธาเหมือนเขาได้คือการให้ทุกคนได้อยู่ในที่ของตัวเองได้อย่างถูกต้องแล้วก็การทำให้ตัวเองอยู่บนที่ที่เขาควรจะอยู่นี่คือแนวทางของท่านนบีนี่คือเป็นเราะห์มัตหรือความโปรดปรานอย่างหนึ่งที่นบีครั้งหนึ่งได้ให้เกียรติกับการให้ศพของชาวยาฮูดีที่เดินผ่านท่านนบีแล้วท่านก็ยืนขึ้นมาเพื่อให้เกียรติกับการนำศพไปฝังนบีก็ยืนให้เกียรติกับการนำศพไปฝังแล้วก็มีรายงานว่าซึ่งบางครั้งก็สอดคล้องกับชะรีอะห์อิสลามอย่าขโมยแล้วก็อย่าล่วงละเมิดอย่าห้ามผิดประเวณีแล้วก็لا تتقن فراشا وثيرا لا تأخذ ذهبا ولا فضة แล้วก็ไม่ขโมย بعض هذه التعاليم تتفق الديانات على هذه المبادئ สิ่งเหล่านี้เป็นข้อห้ามที่สอดคล้องกับศาสนาอื่นด้วยห้ามผิดประเวณีห้ามโกหกห้ามพูดปดเท็จสิ่งเหล่านี้คือทุกศาสนาก็ห้ามปรามเหมือนกันจริงไหมครับที่ประเทศเกาหลีใต้เราพบว่าที่นู่นเขามีการให้เกียรติกับผู้ใหญ่ซึ่งการให้เกียรติกับผู้ใหญ่ก็สอดคล้องกับคำสั่งสอนของศาสนาอิสลามเช่นเดียวกันเป็นศาสนาที่ให้ความยุติธรรมแล้วก็สอดคล้องกับศาสนาอิสลามหลายอย่างเพราะว่านบีบอกว่าฉันถูกส่งมาเพื่อที่จะให้จริยธรรมคุณธรรมจริยธรรมสมบูรณ์แล้วก็มนุษย์ทุกคนถูกสร้างขึ้นมาให้อยู่บนฝั่งถูกต้องอยู่แล้วซึ่งเราทุกคนสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้พร้อมๆกันได้ซึ่งรายวิชาเหล่านี้ทำอะไรให้เกิดขึ้นบ้างก็คือทำให้นักศึกษาสามารถที่จะยืนอย่างถูกต้องในศาสนาของเขาซึ่งหลังจากนั้นรายวิชาเหล่านี้ให้นักศึกษาเหล่านั้นสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นแล้วก็ยอมรับคนอื่นแล้วก็อยู่กับคนอื่นได้แล้วก็การขัดแย้งกับคนอื่นไม่ได้หมายความว่าเราต้องให้เขาตกต่ำแล้วก็ให้เราสูงขึ้นไม่ใช่แต่เราต้องหาจุดร่วมให้ได้ถ้าว่ามีการขัดแย้งกันเพราะอิสลามก็ได้เรียกให้เรามาพูดอะไรที่สอดคล้องกันถ้าใครออกไปจากแนวนี้ก็ถือว่าได้ออกไปจากหลักการของอิสลามแล้ว
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่ขอบคุณรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ขอดุอาจากอัลเลาะห์ให้ดูแลและคุ้มครองประเทศนี้ให้ปลอดภัยขอขอบคุณทุกท่านอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ فجزا الله الدكتور محمد حسين الشيعاني على هذه الكلمات التي ألقاها على مسامعنا جميعا. فالورقة الثالثة والأخيرة إن شاء الله هذه ورقة مشتركة بين شخصين الشيخ الأغاري محمد عبد الكريم والدكتور محمد عرفان من دولة واحدة سريلانكا. فالشيخ أغاري محمد عبد الكريم نائب المدير الجامعة النظيمية الإسلامية بسريلانكا ونائب رئيس جمعية علماء سريلانكا كذلك. وأما الدكتور محمد عرفان محمد فهو رئيس معهد اللغة العربية الجامعة النظيمية الإسلامية بسريلانكا كذلك. فعنوان ورقتهما تعزيز التعايش السلمي والتنمية عن طريق مناهج التربية الإسلامية. فليتفضل مشكورين مأجورين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. พี่น้องผู้ร่วมงานทุกท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก่อนอื่นนะครับก็ผมต้องขอบคุณทีมงานผู้จัดสัมมนาในครั้งนี้และต้องขอชมเชยในการเพียรพยายามเพื่อสร้างความสันติภาพสากลให้เกิดณที่แห่งนี้ขอจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตอบรับการงานของพวกท่านด้วยขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้การพยายามของพวกท่านมีประโยชน์ต่อประชาชาติหัวข้อของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติถือเป็นประเด็นสำคัญร่วมสมัยท่ามกลางความขัดแย้งทะเลาะวิวาทแย่งชิงดีชิงเด่นจุดไฟสงครามแล้วอ้างศาสนามาเป็นเหตุผลเชื้อชาติภาษาและสีผิวมีการดันทุรังอันมาจากการไม่เข้าใจวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันالتزاما بالوقت الذي حدده لنا القائمون على هذا المؤتمر ومن شاء الرجوع إلى الأصل المفصل للبحث فعليه التقدم بمراجعة الأصول للبحث มีไม่มากนะครับ تتمحور عناصر هذه الورقة حول النقاط الآتية أولا تحديد مفهوم التعايش ثانيا تحديد مفهوم التنمية ثالثا تحديد مفهوم التربية الإسلامية رابعا التربية الإسلامية والسلمي والتنمية ที่สังคมจะต้องมีประชาคมที่กลมเกลียวปรองดองต่อกันแม้จะมีหลากชาติพันธุ์ในสังคมนั้นก็ตามإن موضوع التعايش السلمي أيها الحضور الكريم إن هذا الموضوع موضوع التعايش السلمي بين المجتمعات وموضوع كما يعتبر هذا الموضوع من القضايا المهمة في هذا العصر وخاصة في أيام كثرت فيها النزاعات والصراعات بل الحروب باسم الدين أو الجنس أو العرق أو اللغة وما شابه ذلك ونحن حقيقة في زمن الصراعات الذي فقدت فيه ثقافة التعايش في معظم مجتمعات العالم حيث صارت وحادية التفكير والتمسك بالرأي الواحد والتعصب له هي أسلوب الحوار في عالم اليوم ولا شك أن التعايش السلمي شرط لا غنى عنه للتقدم والتنمية الحقيقية لأي مجتمع
تتوقف على التعايش السلمي الذي يسوده ويسود بين أفراده ولا يمكن أن يصل بلد أي بلدและถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่หากศาสตร์แห่งการอยู่ร่วมกันอย่างสันติไม่ได้ถูกนำมาบรรจุในหลักสูตรการศึกษาไม่ว่าจะเป็นระดับการศึกษาตอนต้นตอนปลายและมหาวิทยาลัยเป็นกระดานไม่กี่หน้านี้เป็นโอกาสและแนวทางในการจุดคบเรื่องกระบวนการคิดและตัวอย่างการส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติผ่านบทเรียนภาษาหากเรามีความหวังในช่วงเวลาที่เรายังมีลมหายใจอยู่นี้มีความหวังว่าจะชี้นำชี้แนะให้สังคมให้ระบบเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจการปกครองการศึกษาของเรามุ่งเป้าและรุ่งหน้าสู่ความสันติแล้วนั้นเราต้องยึดเอาการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นจุดเริ่มต้นให้ได้อิสลามศึกษาถือเป็นมหาเศรษฐีที่ครอบครองวิธีให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติเริ่มต้นด้วยการส่งเสริมให้มีการให้สลามต่อกันต่อเนื่องด้วยการชี้แนะแนวทางทุกตารางนิ้วแห่งชีวิตด้วยหลักสูตรที่ครอบคลุมคำนึงถึงสิทธิแห่งมนุษยชาติเพื่อสันติภาพนั่นเองครับและรัฐบาลเองก็ต้องเอาใจใส่ในสันติภาพสากลนี้ด้วยเช่นกันดังตัวอย่างของธรรมนูญประเทศศรีลังกาที่คล้ายคลึงกับประเทศอื่นๆที่เราเข้าใจเหมือนกันที่ให้เสรีในการนับถือศาสนาให้ความเท่าเทียมกันห้ามแบ่งแยกชาติพันธุ์ให้เสรีในการพูดที่อยู่อาศัยการมีสมาคมที่ไม่สร้างความเดือดร้อนศรีลังกาเป็นประเทศที่มีพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติในขณะที่ให้เสรีในการนับถือศาสนาอื่นๆด้วยเช่นกันเปิดโอกาสให้ประชาชนทั้งหมดมีเสรีในการเลือกนับถือศาสนาและประเทศศรีลังกาถือว่าการดูหมิ่นใส่ร้ายศาสนาอื่นๆนั้นเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงยิ่งนักأن تضفي الطابع المؤسسي على المؤسسات المتعلقة بالتعايش السلمي รัฐบาลศรีลังกาได้มีนโยบายให้สถาบันการศึกษา ومما تجدر الإشارة إليه ทั้งโรงเรียนที่มีการศึกษาระดับต้นและระดับมหาวิทยาลัยนำสาระวิชานี้บรรจุในหลักสูตรการศึกษาด้วยเช่นกันوضرورة المواطنة القائمة على الحقوق والواجبات على أساس التسامح والتعايش السلمي ويوضح ในลักษณะที่แบกอุดมการณ์แห่งความสันติไว้บนสองบ่าของพวกเขาเพื่อถ่ายเทความสันติภาพความสันติสุขความสงบสุขสร้างความปลอดภัยให้แก่สังคมให้เป็นไปอย่างแพร่หลายและพัฒนาให้ดูแล้วรู้สึกสบายใจให้ดูแล้วเป็นที่ชื่นตาชื่นใจและเพื่อความชัดเจนหลักสูตรอิสลามศึกษาต้องบรรจุสาระประการดังต่อไปนี้ลงในหลักสูตรประการที่หนึ่งเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เราควรที่จะใส่ลงในหลักสูตรการศึกษาของเราด้วยสองความยุติธรรมและเกลียดชังความอาธรรม
ويتربون على قيم ต้องบรรจุความเสมอภาคลงในหลักสูตรให้ประชากรให้นักเรียนให้ทุกคนได้เข้าใจกันในเรื่องนี้การใช้ชีวิตให้อยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัยการรักษาคำมั่นสนธิสัญญาการอำนวยชีวิตที่ดีแก่ทุกคนการค้ำจุนช่วยเหลือต่อกันมีไมตรีที่ดีต่อกันسبل التعايش السلمي والتنمية عن طريق การมีกฎเกณฑ์การเป็นอยู่ที่ดี كرامة الإنسان بغض النظر عن دينه ولونه وجنسيته العدل والرفق المساواة มีกฎเกณฑ์การเป็นอยู่ที่ดีมีส่วนร่วม توفير العيش الكريم لكل มีส่วนร่วมให้เกียรติสิทธิส่วนบุคคล الاتصال الضبط الاجتماعي ما يسمى باللغة الإنجليزية social control الإقرار بالوجود المشترك ورعاية الحرمات الفردية السلام العالمي بين البشر الحوار وما إلى ذلك هذه هي مجموعة أهم العوامل والمرتكزات بل الحقوق الإسلامية العالمية للتعايش السلمي التي تخدم تنمية المجتمع وتساعد على تقدمه وابتهاجه وبناء على ما سبق من العوامل والمرتكزات يمكن لنا أن نقترح عناوين لدروس مادة التربية الإسلامية لما في ذلك مادة اللغة العربية وأترك للدكتور สาขาสาระวิชาอิสลามศึกษาขอเปิดโอกาสให้ดร.อิรฟานนำเสนอเนื้อหาถัดไปเพื่อความกระจ่างชัดยิ่งขึ้นเรียนเชิญด้วยครับขอบคุณมากครับยาซากุมุลลอฮุค็อยรอนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมต่อเนื่องจากดังที่เชคได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับเราขอเสนอบางหัวข้อที่เห็นว่าควรบรรจุในหลักสูตรอิสลามศึกษาตอนต้นนะครับและดังที่เราเข้าใจกันนะครับคือการสอนภาษาอาหรับนั้นเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาอิสลามศึกษานะครับเนื่องจากภาษาอาหรับเป็นภาษาแห่งศาสนาอิสลามดังนั้นหัวข้อที่เราจะนำเสนอก็คือหนึ่งการให้สลามต่อกันสองชีวิตมนุษย์ขึ้นอยู่กับหัวใจที่ดีและงดงามสามความรักและการเอาใจใส่สี่เพื่อนบ้านที่ดีห้าฉันจะปกป้องผองพี่หกการมีส่วนร่วมจิตอาสาเจ็ดให้เกียรติทัศนะของผู้อื่นแปดเสรีภาพและความเท่าเทียม10ให้เกียรติความแตกต่างระหว่างบุคคล11แข่งขันกันแต่ไม่ทะเลาะกัน12ข้อดีของการสนทนาเจรจา13ไม่ชวนผู้อื่นทะเลาะ14อนุโลมให้อภัยต่อกัน15เราปฏิเสธทุกแนวทางที่นำไปสู่ความรุนแรงหากนักเรียนชั้นระดับการศึกษาตอนต้นได้คุ้นเคยกับหลักสูตรที่มีหัวข้อเนื้อหาอย่างนี้เป็นประจำอยู่ตลอดจิตวิญญาณของพวกเขาจิตสำนึกของพวกเขาความคิดของพวกเขาก็จะพัฒนาเชิงบวกสู่การใช้ชีวิตอย่างสันติสุขในสังคมอย่างแน่นอนคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับสำหรับประเทศหนึ่งจะมีบรรยากาศแห่งความสันติสุขและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับหากเราไม่มีการส่งเสริมบรรจุรายวิชาที่ส่งเสริมให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติในหลักสูตรการศึกษาและสถาบันการศึกษาตอนต้นนั้นถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสรรสร้างการอยู่ร่วมกันอย่างสันติภาพในสังคมเพื่ออะไรล่ะครับเพื่อที่เราจะได้เป็นประชาชาติที่ดีเลิศและเจริญก้าวหน้าต่อไป
ผมขอไม่อ่านตัวอย่างบทเรียนนะครับที่อยู่ในแผ่นกระดาษนะครับเนื่องจากเวลาไม่พอนะครับبعنوان التسامح يوطئ المدرس الدرس بطرح أسئلة ما قبل القراءة لإثارة نقاش هادف ในการนำเสนอบทเรียนนะครับคุณครูจะต้องเตรียมคำถามก่อนรายวิชาภาษาอาหรับที่ผมได้ยกมาเมื่อครู่นี้นะครับตัวอย่างเช่นอะไรคือความหมายของการให้อภัยเราจะเป็นคนที่ให้อภัยต่อกันได้อย่างไรจะทำอย่างไรให้เราขจัดความดันทุรังไปได้หลังจากนั้นครูก็อ่านบทความภาษาอาหรับفي رأيهم الخطوة الرابعة يقرأ المدرس فقرات الدرس مع التلاميذ และครูก็อธิบายให้นักเรียนเข้าใจให้เข้าใจบทเรียน يطلب المدرس من التلاميذ تمثيل مسرحية หลังจากนั้นคุณครูก็ให้นักเรียนแสดงบทบาทสมมุติเกี่ยวกับบทเรียนที่ได้เรียนและจบด้วยกับการตั้งคำถามจบด้วยกับการตั้งคำถามนะครับเพื่อความมั่นใจว่านักเรียนเข้าใจหรือเปล่าเข้าใจบทเรียนในวันนี้หรือเปล่านะครับหลังจากนั้นหลังจากที่มีการถามแล้วก็คุณครูที่สอนรายวิชาภาษาอาหรับก็อาจจะตอบนะครับตอบแล้วก็มีส่วนร่วมกับนักเรียนเพื่อนร่วมชั้นทุกคนนะครับข้อเสนอนะครับที่ผมอยากจะเสนอในการนำเสนอครั้งนี้ก็คืออยากให้เราเพียรพยายามให้ความหมายสันติภาพแพร่หลายในสังคมนำรายวิชาการอยู่ร่วมกันอย่างสันติเข้าบรรจุในหลักสูตรทุกระดับการศึกษาผู้ที่เขียนหลักสูตรนะครับควรบรรจุหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับสันติภาพโดยเฉพาะรายวิชาภาษาอาหรับเนื่องจากวิชาภาษาอาหรับถือเป็นวิชาอิสลามศึกษาด้วยเช่นกันส่งเสริมเร่งเร้าให้นักเรียนนักศึกษาอ่านบทความภาษาอาหรับเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันอย่างไรให้สันติให้มีความสุขให้พวกเขาอ่านหัวข้อนี้ให้มากที่สุดفكلما ازداد الطلاب معرفة بالثقافات والأديان الأخرى ถ้าหากว่านักเรียนนักศึกษาได้อ่านหัวข้อประมาณนี้มากนะครับสุดท้ายพวกเขาก็เข้าใจและสามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้คุณครูเน้นย้ำนักเรียนให้นำไปสู่การปฏิบัติและกิจกรรมโดยผ่านกิจกรรมเพื่อฝึกฝนการใช้ชีวิตอย่างสันติและสุดท้ายเปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงละครร้องนาชีดเขียนเรียงความด้วยขอบคุณมากครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดรยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนดรอิรฟานอะลาฮาซิฮิกะลิมาตขอขอบคุณดรอิรฟานนะครับในการนำเสนอที่ยังประโยชน์ต่อไปนี้นะครับเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมทุกท่านได้ตั้งคำถามหรือว่าแสดงความคิดเห็นนะครับใครจะเป็นคนตอบครับوتذكرون اسمكم وسؤال موجه إلى أي واحد بسم الله والحمد لله อยากให้ท่านผู้ถามแนะนำตัวด้วยนะครับأنا سأبدأ تعليق من نيجيريا أبدأ تعليقي من الورقة الأخيرة الأفكار جدا رائعة وطريقة العرض أيضا يعني رائعة جدا ما شاء الله ولكنني لي وقفة بسيطة مع اقتراح أن تكون في المقرر الدراسي في المناهج في التعليم العام مقرر التربية مقرر مادة التعايش السلمي أعتقد أنه لو كانت الأفكار التي طرحتموها مبثوثة داخل مقرر التربية الإسلامية أو التربية الوطنية أفضل لأننا معنى ذلك أنه سيكون هناك ما نسميه تخمة
في النهاية إذا كانت كل قضية نفرض لها مادة كم من المواد التي يدرسها الطالب في المستوى ما قبل الجامعة فبالتالي ผมขอเสนอว่านะครับในการบรรจุรายวิชาศึกษาหรือว่าการส่งเสริมเรื่องแล้วให้มีการศึกษาเรื่องความสันติภาพนะครับผมขอนำเสนอเพิ่มเติมก็คือว่าอยากให้เราไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่บรรจุในเรื่องของสถาบันการศึกษานะครับอยากให้เราให้สิ่งนี้แพร่หลายไปในสังคมนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้ววิชาเหล่านี้ก็มีอยู่ในหลักสูตรนะครับและก็เรียนกันอยู่ตลอด ترسيخ القيم الأخلاقية التي تفضلتم بها في ظل التطورات التقنية الحديثة تحتاج إلى آلية جديدة غير هذه الآلية التي نتكلم عنها الأخلاق وبهذا بمعنى التطورات الحديثة في شبكات التواصل الاجتماعي التي من خلالها الناس يتثقفون من خلال هذه المعلومات التي تأتينا عبر هذه الشبكات اللي نتواصل بها فنحن نحتاج إلى تعزيز أو تحديث لآلية ترسيخ القيم الأخلاقية التي تفضلتم لها الدكتور محمد الشيعاني قل يا أهل الكتاب تعالوا กะลิมะซาวะหมายถึงการทำอะไรที่ทำร่วมกันได้คำตอฮิดคือคำที่เป็นกะลิมะซาวะตามที่ท่านได้พูดมาเมื่อตะกี้นี้แต่ในเรื่องของบทบัญญัติต่างๆก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าคำว่ากะลิมะซาวะก็คือกะลิมะตอฮิดจากมหาวิทยาลัยกอมุสมันดรฟาริดเป็นคำพูดที่สวยงามเราจำเป็นต้องมีอุลามะที่รอบรู้ในบ้านของเราดูแลลูกๆของเราทุกคนเวลาเดินไปมหาวิทยาลัยหรือไปทำงานก็จะมีแฮนด์โฟนโทรศัพท์ตอนนี้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสูงมากดร.มุฮัมมัด ฮุเซนก็ขอขอบคุณวัฒนธรรมอิสลามแล้วก็ประเทศอุมานก็มีอารยธรรมอิสลามแบบเรียนรายวิชานี้ทำให้เด็กเลือกวัฒนธรรมอิสลามหรือไม่ก็เลือกอารยธรรมอิสลามถามว่าแบบเรียนนี้บังคับหรืออย่างไรแล้วก็อะไรคือเนื้อหาของบทเรียนเหล่านี้รายวิชาเหล่านี้แล้วก็มุมมองต่อศาสนาอื่นๆในบทเรียนเหล่านี้มีหรือไม่ท่านดร.มุฮัมมัดจากศรีลังกาถึงแม้ว่าผมไม่ได้เยี่ยมแต่ว่าผมได้เห็นการรบราฆ่าฟันกันในเมืองแล้วก็รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ได้คือจะถามว่าชนกลุ่มน้อยของมุสลิมในศรีลังกาเป็นไงบ้างมีผู้ถามอีกไหมครับหรือว่าให้ข้อเสนอแนะอย่างอื่นหรือว่าให้ข้อคิดเห็นอะไรเรื่องข้อสักถามอย่างไรมีไหมครับ
อัลลอฮ์มาดร.มูฮัมหมัด ตาริกมินจากอังกฤษขอบคุณในสิ่งที่ได้นำเสนอสิ่งที่ผมจะถามประจำก็คือว่าในแง่ของภาคปฏิบัติในสิ่งที่ท่านได้นำเสนอโดยเฉพาะอย่างยิ่งดร.ชัยอานีนะครับชัยอานีในสิ่งที่ท่านนำเสนอเมื่อตะกี้นี้การสอนรายวิชาวัฒนธรรมอิสลามใครสอนรายวิชานี้ครับแล้วก็ใครได้อยู่ร่วมกับนักศึกษาแล้วก็ความประสบผลสำเร็จขนาดไหนหลังจากที่ได้สอนรายวิชานี้กับนักศึกษาท่านได้ประเมินนักศึกษาอย่างไรว่านักศึกษาสำเร็จได้ผลอย่างไรแล้วก็มีผลพวงอะไรบ้างในสิ่งที่เขาได้รับจากรายวิชานี้มีอะไรบ้างมีคำถามอีกไหมครับหรือว่าคำถามไม่มีอีกแล้วคิดว่าคงไม่มีคำถามอีกแล้วขอจะเริ่มจากด้านขวาก่อนนะครับจากด้านขวาก่อนด้วยคำถามของคือหลังจากที่เกิดสงครามกลางเมืองในประเทศศรีลังกาประมาณ30 ปีที่ผ่านมาขอเรียนว่าเราได้ลบล้างสงครามกลางเมืองไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ทุกอย่างเป็นปกติและไม่มีการขัดแย้งใดทั้งสิ้นเราได้แก้ไขไปในดังกล่าวได้แล้วในช่วงเวลานี้พยายามที่จะหาทางแก้ไขเพื่อที่จะสร้างความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างชนกลุ่มน้อยที่อยู่ในประเทศศรีลังการะหว่างพวกตามีนแล้วก็ไม่ใช่พวกตามีนแล้วก็มุสลิมในประเทศศรีลังกาสุดท้ายเราเห็นว่าเราจะมีต้องใส่รายวิชาการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในระดับโรงเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยนะครับดังที่ได้ท่านได้ข้อเสนอให้ข้อเสนอมาตะกี้นี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงใช่ครับรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนี้ได้ถูกแพร่ขยายในรายวิชาต่างๆในทุกระดับในประเทศศรีลังกาแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังเรียกร้องให้เราเน้นในรายวิชาเหล่านี้ให้มากขึ้นเพื่อให้เกิดในระดับท้องถิ่นและระดับโลกยังมีความขัดแย้งระหว่างอารยธรรมต่างๆดังนั้นเราจะต้องแก้ไขปัญหานี้ในระดับโลกเช่นกันคือความจำเป็นในปัจจุบันเร่งด่วนเราก็ต้องแก้ไขต่อไปดังนั้นการในการสอนคือประเด็นที่ต้องแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทันด่วนไม่ใช่การสอนไปแก้ไขปัญหาที่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันปัญหาขัดแย้งระหว่างประชาชาติการสงครามต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะเหตุผลของภาษาและก็เชื้อชาติเราเห็นว่าเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใส่รายวิชาpeace study หรือว่าวิชาالمسلمين وغير المسلمين فحسب วิชาพิษวิชาสันติศึกษาเพราะเราจะได้เรียนรู้ว่าเราจะอยู่กับคนอื่นอย่างไรนะครับดังนั้นเราเห็นว่าที่ได้มีประสบการณ์จากประเทศศรีลังกา
ที่เราได้ใส่รายวิชานี้ให้เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรเป็นจะเป็นอย่างยิ่งในประเทศศรีลังกาตอนนี้อย่างไรก็แล้วแต่คำถามของท่านก็เป็นเรื่องที่สำคัญการตอบให้ถูกต้องตามคำถามคงจะตอบยากแต่ว่าขอเรียนว่าเราไม่สามารถจะทำได้เต็มที่อย่างที่เราต้องการได้แล้วไม่ว่าจะเป็นระดับรัฐบาลหรือว่าชนกลุ่มน้อยที่อยู่ในประเทศศรีลังกาก็ยังช่วยกันแก้ไขอยู่ตอนนี้เราจะต้องมีเอกภาพในด้านนี้เรายังสามารถจะแก้ได้ดรมูฮัมหมัดชัยอานีเชิญขอเรียนเชิญดรฟาริดبسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بالنسبة สำหรับคำถามหรือข้อสักถามดรมูฮัมหมัดคือเป็นประเด็นสำคัญด้วยเหตุนี้ผมได้ตั้งไว้ในคำแถลงการของคำแถลงการของสัมมนาครั้งนี้นะครับเพราะว่ามีข้อช่องว่างมากมายระหว่างรูปแบบการเรียนการสอนที่ล้าหลังซึ่งใช้รูปแบบการเรียนการสอนการเรียนการสอนอิสลามแบบเดิมๆซึ่งตอนนี้เราจำเป็นต้องพัฒนาแล้วก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการเรียนการสอนอิสลามเพื่อจะให้การเรียนการสอนอิสลามหรือว่าวัฒนธรรมอิสลามได้แพร่หลายอย่างรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องแล้วก็ถึงผู้ที่เรียนการที่เรายืนพูดบนเวทีแล้วก็ให้คนอื่นรับฟังคงจะไม่ถึงหูผู้ฟังแน่นอนเพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยกับการใช้เทคโนโลยีสมัยในการนำเสนออิสลามไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาระดับสูงโรงเรียนหรือว่าสถาบันการเรียนการสอนอะไรก็แล้วแต่จะเป็นจะต้องใช้สื่อสมัยใหม่ในการนำเสนออิสลามที่ถูกต้องผมเห็นด้วยครับเห็นด้วยกับข้อเสนอนี้ขอบคุณผมถึงแม้ว่าอายุยังน้อยแต่ว่าผมขอยืนต่อหน้าท่านเป็นผู้รู้ท่านขอให้นั่งแต่ผมขอยืนดร.คอเดอร์ผมเห็นด้วยท่านอาจจะลืมที่ผมได้พูดตั้งแต่ต้นผมมีคำสอนของศาสนาพุทธที่บอกว่าห้ามขโมยห้ามซีนาห้ามผิดประเวณีอันนี้ก็สอดคล้องกับศาสนาอิสลามซึ่งบทเรียนได้มาจากคำที่กว้างๆไม่ได้มองที่ในวงแคบนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในฮิฟตุลฟุดูลนบีเห็นว่าสิ่งที่ได้ตกลงก็เป็นสิ่งที่ดีท่านนบีบอกว่าถ้าฉันเกิดขึ้นในสมัยนั้นฉันก็จะร่วมเช่นเดียวกันเพราะเป็นสิ่งที่ดีงามเพราะว่าการพูดสัจจะแล้วก็การมีอามานะห์เป็นสิ่งที่ดีเป็นจริยธรรมที่ดีงามดร.มูฮัมหมัดได้พูดถึงคือวัฒนธรรมอิสลามเป็นวิชาที่บังคับในมหาวิทยาลัยซาอุดิอาระเบียมีวิชาอื่นที่เป็นวิชาบังคับเหมือนกันแต่เรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมอิสลามที่เกี่ยวข้องกับลัทธิหรือแนวคิดเกี่ยวกับลักษณะอื่น
ขอเรียนว่าแนวคิดในการสร้างรายวิชานี้ยังคงพัฒนาต่อไปนะครับพัฒนาต่อไปแล้วก็เราจะต้องรับฟังแนวคิดจากคนอื่นด้วยเราได้รับคำสั่งให้ปรับปรุงคือบนพื้นฐานของความยุติธรรมให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายซึ่งให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของศาสนาอิสลามดร.ฮะบีบได้พูดถึงผลพวงที่เกิดขึ้นจากวัฒนธรรมอิสลามผมถามว่าลูกของท่านเรียนวิชานี้แล้วเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าท่านจำเป็นจะต้องปลูกฝังวัฒนธรรมอิสลามเราทุกคนคือถูกขอให้ปลูกฝังวัฒนธรรมอิสลามให้กับลูกๆของเราแล้วก็ผลพวงนั้นมีจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกิดขึ้นกับระดับครอบครัวเพราะอะไรครับที่เกิดการหย่าร้างกันมากขึ้นโดยเฉพาะในประเทศตะวันออกกลางผมเห็นว่ามีผลพวงมากมายนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในระดับครอบครัวแล้วก็เราสัมผัสได้หลักฐานก็คือว่าเพราะว่าอิสลามของอิสลามได้ขยายไปทุกทั่วมุมโลกหลังจากที่ท่านนบีได้เสียไปแล้วอัสสลามุอะลัยกุมขอมอบให้ไมโครโฟนมายังผู้ดำเนินรายการครับ Professor Dr. Muhammad Ahmad Musallam Al-Khalaili, the Grand Mufti, the Hashemite Kingdom of Jordan, to present our speakers with token of appreciation. فليتفضل مشكورا. Mana token? Okay. Dr. Farid Hadi, please come forward to receive token of appreciation. Dr. Muhammad Hussein Ashiani, please come forward. Sheikh Aghar Muhammad Abdul Karim. And Dr. Muhammad Irfan Fair Muhammad, please come forward to receive the token of appreciation.
Okay, thank you, His Excellency Professor Dr. Muhammad Ahmad Musallam Al-Khalaili, the Grand Mufti, the Hashemite Kingdom of Jordan. Okay, we still have one left. We would like to welcome Dr. Muhammad Lamin to come forward to receive the token of appreciation. Okay, thank you, His Excellency Professor Dr. Muhammad Ahmad Musallam Al-Khalaili. And now it is time for our refreshment. Thank you. Shukran, Jazakallah khairan. Now it is time for refreshment. You may disperse now and come back to the conference hall at 5 minutes, inshallah.ขอประกาศนิดหนึ่งว่ามีบัตรประจำตัวประชาชนตกหล่นเป็นบัตรประจำตัวประชาชนของนายอามัดซิดดิกซาเมร์ขอให้เจ้าของบัตรประชาชนมารับบัตรด้านหลังเวทีนะครับจากฝ่ายพิธีการนะ Dengan Bismillah, disudahi dengan Alhamdulillah. Begitulah sehari dalam hidup kita, mudah-mudahan dirahmati Allah. Dimulakan dengan Bismillah, disudahi dengan Alhamdulillah. Begitulah sehari dalam hidup kita, mudah-mudahan dirahmati Allah. Satu untuk mendapat keredaannya yang baik Tuhan, agar sentiasa dalam kebaikan. Barulah hati kita menderasa senang dan bersyukur dengan apa yang ada. Barulah hati kita akan terasa tenang dan bersyukur dengan apa yang ada. Dimulakan dengan Bismillah, disudahi dengan Alhamdulillah. Begitulah sehari dalam hidup kita, mudah-mudahan dirahmati Allah. Dimulakan dengan Bismillah, disudahi
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله tiada Tuhan selain Allah Nabi Muhammad pesuruh Allah Alhamdulillah pujian bagi Allah Subhanallah Maha suci Allah Allahu Akbar Allah Maha besar segala puji hanya bagi Allah Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah tiada Tuhan selain Allah Nabi Muhammad pesuruh Allah Alhamdulillah pujian bagi Allah Subhanallah Maha suci Allah Allahu Akbar Allah Maha besar segala puji hanya bagi Allah bila dipuji kejayaan kita sebenarnya bukan milik kita oleh itu sedarlah sentiasa semuanya dari Allah Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah tiada Tuhan selain Allah Nabi Muhammad pesuruh Allah Alhamdulillah pujian bagi Allah Subhanallah Maha suci Allah Allahu Akbar Allah Maha besar segala puji hanya bagi Allah hatiku kuasa berdekatinya ucapanlah Allahu Akbar Okay. Okay. Sahabat sejati di sisi Rasul
سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهنا معادلا ومن كل كون والعمنا لبيك إن الحمد له وملك لا شريك له لبيك إن الحمد له وملك لا شريك له صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله توسلنا ببسم الله وبالحادي رسول الله وكل مجاهدين الله بأهل البدر يا الله وكل مجاهدين الله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهي سالم أمة من الآفات والحكمات ومن هم ومن أمات بأمنا يا الله سية الوسر يا هينا بدا والفوق صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله ทดสอบ1 2 3ทดสอบ1 2 3ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ1 2 3ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ladies and gentlemen, we'll come back to the second part
of afternoon presentation session. อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็ขอต้อนรับเข้าสู่การบรรยายในช่วงบ่ายนะครับในช่วงบ่ายนี้จะมีเปเปอร์นำเสนอ5หัวข้อด้วยกันUniversity of Sarajevo to be presented by Professor Dr. Mesud Idris. Paper 3 Islamic Education หัวข้อจะมีดังนี้นะครับนั่นก็คือการประยุกต์ใช้การอยู่ร่วมกันในการจัดการศึกษากรณีศึกษามหาวิทยาลัยนานาชาติซาราเยโวซึ่งจะนำเสนอโดยศาสตราจารย์ดรเมซุดอิดริสหัวข้อลำดับต่อมาก็คืออิสลามศึกษาตัวเร่งสำหรับสันติภาพของมนุษย์ในการอยู่ร่วมกันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งจะนำเสนอโดยศาสตราจารย์ดรมุชตักอะห์มัดเคาและหัวข้ออิสลามศึกษาในฐานะกระบวนการในการพัฒนาการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในประเทศฟิลิปปินส์นำเสนอโดย Professor Dr. Ali บังโคลาแพนดาหัวข้อการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการสร้างความร่วมมือทางการศึกษานำเสนอโดย Professor Dr. Rosalan M. Idrus และหัวข้อสุดท้ายขับเคลื่อนการศึกษาในฐานะพลังขับเคลื่อนการอยู่ร่วมกันและการพัฒนาในสถาบันอุดมศึกษามุมมองจากมหาวิทยาลัยอิสลามนานาชาตินำเสนอโดย Professor Dr. ไฮรุดดีนบินมุฮัมมัดอาลีแล้วในโอกาสนี้ก็ต้องขอเรียนเชิญวิทยากรทุกท่านสู่เวทีเพื่อนำเสนอต่อไปครับ Professor Dr. Khairuddin bin Muhammad Ali to come to the stage. Okay, now it is time for moderator to run the presentation session, and the floor is yours. Thank you. Assalamu alaikum. Not working. Okay. Yes, Dr. Professor Masood. Yes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. อัสสลามุอะลัยกุมขอความสันติจงประสบแด่ทุกท่าน والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Distinguished panelists, ladies and gentlemen, สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีขณะนี้เราอยู่ในช่วงที่4แล้วก็หลังจากนี้เราจะมีการประชุมโต๊ะกลมการนำเสนอแรกในช่วงนี้นะครับนั่นก็คือ Professor Kao จากประเทศอินเดียครับทุกคนเห็นด้วยนะครับเราจะให้ท่านอาจารย์ดรเขาเป็นคนนำเสนอเป็นลำดับแรกนะครับขอเรียนเชิญครับมีเวลาให้ท่าน20 นาทีนะครับแล้วก็ตามด้วยคำถามบางคำถามแล้วก็จะต่อด้วยท่านต่อไปท่านผู้ดำเนินรายการท่าน Professor ฮิกมัตุลลอฮ์
ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนักศึกษาอาจารย์ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีผมขอเริ่มต้นด้วยพระนามของอัลลอฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเนื่องจากเวลาสั้นนะครับฉะนั้นผมต้องการนำเสนอโดยสรุปให้สั้นที่สุดเท่าจะทำได้หัวข้อของผมในวันนี้ก็คือการศึกษาอิสลามและการอยู่ร่วมกันของมนุษย์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผมได้เลือกภูมิภาคgenerally comprises of 5 republics of Kazakhstan, Turkmenistan, Tajikistan, Kyrgyzstan, and Uzbekistan. And in South Asia, I just cover. ส่วนในเอเชียใต้ได้แก่ปากีสถานอัฟกานิสถานอินเดียและก็ส่วนหนึ่งของบังกลาเทศ Focus of research is on an area which is quite wide, and in this area, I would like to study and to see. ในส่วนของการวิจัยของกับผมนั้นผมจะดูในเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเป็นระยะเวลาต่างๆตอนแรกจะกล่าวถึงการศึกษาหมายความว่าอย่างไรเราตั้งแต่เมื่อวานเรามีการพูดถึงการศึกษาอิสลามหรือว่าอิสลามศึกษาในส่วนนี้เราต้องเข้าใจในเรื่องของคำว่าการศึกษาโดยเป้าหมายของการศึกษาก็คือต้องการที่จะเปลี่ยนความคิดของมนุษย์และก็การในเรื่องของทัศนคติจากการที่เป็นในส่วนของความเข้าใจจากการสงครามสู่การพัฒนาทำให้มนุษย์เข้าใจในส่วนความเปลี่ยนแปลงความแตกต่างระหว่างสิ่งดีและก็สิ่งไม่ดีในส่วนของการสังคมการเกิดเป็นอยู่ร่วมกันในสังคมทั้งนี้เนื่องจากสังคมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาจากในโบราณกาลและจนถึงสมัยปัจจุบันในส่วนของการศึกษาปัจจุบันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการถือเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาในปัจจุบันความทันสมัยในปัจจุบันอันที่จริงแล้วการศึกษาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะพัฒนาในเรื่องของความคิดของมนุษย์นำสู่การเปลี่ยนแปลงในส่วนของกายภาพและก็ในส่วนของความคิดความอ่านของมนุษย์ที่จะเข้าร่วมอยู่ร่วมกันและก็การที่จะมีความสัมพันธ์กับในโลกข้างภายนอกในกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของมนุษย์นักวิทยาศาสตร์ได้แนะนำเราว่าได้เสนอเราว่าปัญหาใดก็ตามที่มนุษย์มีนั้นจะมีก็เรียกว่าการสามารถแนวทางในการแก้ปัญหาที่เป็นวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นเช่นวิลเลียมเจมส์จอห์นเดวีพูดว่าการศึกษาเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเราต้องการจะสร้างคนที่มีประชาธิปไตยในความคิดและก็มีส่วนในการพัฒนาของมนุษย์
that science education has done all each and everything we have been able to do ดังนั้นนักการศึกษาเนี่ยได้ทำในสิ่งทุกศึกษาทุกสิ่งทุกอย่าง theorists the class of the thinkers whom we call as the postmodernists and ในส่วนของกลุ่มคนที่เรียกว่าเป็นกลุ่มคนร่วมที่นักการศึกษาที่ทันสมัยได้มีการศึกษาในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและต่างๆทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาแก้ไขปัญหาต่างๆแต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าไม่มีความยั่งยืนแล้วทำให้เกิดนะครับปัญหาของการเปลี่ยนแปลงที่หลากหลายและสร้างก็เรียกว่าสร้างในส่วนของความแตกต่างนะครับคือให้เกิดขึ้นในสังคมมากยิ่งขึ้นในส่วนที่เป็นเพื่อจะตอบสนองในส่วนของผู้บริโภคดังนั้นได้เกิดกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนที่เป็นทันสมัยขึ้นมาความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นั้นไม่มีความยั่งยืนแล้วก็จะมีส่วนในการพัฒนาที่สั้นเป็นช่วงเพียงสั้นๆเท่านั้นในส่วนของกลุ่มที่เรียกว่า realist ในส่วนของและก็ทุนนิยมเนี่ยทำให้สร้างได้ลืมในส่วนที่เป็นในส่วนของคุณธรรมและก็จริยธรรมของมนุษย์ในส่วนของวิชาศาสตร์วิจัยอื่นเช่นสังคมศาสตร์ในส่วนของศิลปะนะครับทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเกิดคอนกรีตบีIt took away their sleep for materialistic pursuits. We have rubles, we have euros, we have yen, we have this thing and that thing. But we are passing on the sleepless nights for the materialistic pursuits. สุดท้ายก็จะทำให้มนุษย์นั้นเป็นคนที่เสาะหาหรือแสวงหาในเรื่องของวัตถุนิยมเท่านั้น And it says that it stripped the modern societies from the historically generated ethical and moral values. And further, Morgan Thau he says that ได้มีนักปราชญ์ได้กล่าวว่านะครับความทันสมัยคือในเป็นส่วนของการพัฒนาการทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้วก็ลืมในส่วนของการพัฒนาอื่นๆโดยเฉพาะในเรื่องของศาสนาในเรื่องของคุณธรรมและก็จริยธรรมแล้วก็ในวิทยาศาสตร์ที่เป็นสายอื่นเช่นในว่าไม่ว่าจะเป็นสังคมศาสตร์และก็ในเรื่องของศิลปกรรมทำให้มนุษย์เนี่ยไม่มีความมั่นคงในชีวิตนะครับแล้วเราจะต้องทำอย่างไรฉันเนี่ยไม่ได้ต่อต้านนะครับในเรื่องของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแต่ฉันคิดว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องกันระหว่างการพัฒนาความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์กับสิ่งที่เป็นคุณธรรมและจริยธรรมของมนุษย์แล้วก็สิ่งเหล่านี้นะครับไม่ได้ทำให้เกิดการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนและก็สันติสุขในสังคมแม้แต่ในส่วนของสหประชาชาติเองก็นะครับไม่ประสบผลสำเร็จในการที่จะพัฒนาในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ฉันคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีออกแบบนะครับในส่วนของการศึกษาอิสลามเสียใหม่เรามีโรงเรียนที่เป็นมักตับหรือเป็นมัดรอซะห์นี่ค่อนข้างเยอะถึงแม้ว่าโรงเรียนเหล่านี้มัดรอซะห์เหล่านี้จะให้ความสำคัญกับกุรอานแต่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับหลักการหรือการพัฒนาการในโลกสมัยนี้รวมทั้งในเรื่องของคุณธรรมและก็จริยธรรมของมนุษย์
educational content during the Muslim period. ในส่วนของเนื้อหาของการศึกษาของมุสลิมในช่วงกลางของในเอเชียตะวันออกและเอเชียใต้เนี่ยนะครับก็มีความรู้ความเข้าใจรวมทั้งหลักการเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมจริยธรรมของมนุษย์ด้วย And this was something that was unique in those times. And I give up. ซึ่งในช่วงเวลานั้นระยะเวลานั้นคือในส่วนที่เป็นส่วนในระยะเวลากลางของอินเดียและปากีสถานและก็ประเทศต่างๆนะครับ Intra-national conflict is existing. At that period of time, we had no inter-ethnic conflict in place. เพราะในช่วงเวลานั้นนะครับไม่มีการเขาเรียกว่าไม่มีการต่อสู้ต่อต้านกันภายในสังคมเลยกับศาสนาอื่นไม่ว่าจะเป็นพุทธหรือคริสเตียนเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องออกแบบการเรียนการสอนศาสนาของเราใหม่เพื่อให้มีคุณธรรมและก็จริยธรรมที่เหมาะสมสำหรับเวลานี้การที่จะรวมในเรื่องของความเชื่อและก็สิ่งที่มนุษย์วัฒนธรรมของมนุษย์ในเอเชียกลางและก็เอเชียใต้นั้นมันเกิดขึ้นมากมายเพราะว่าบุคคลในระยะเวลานั้นนะครับบุคคลประชาชนมีความเชื่อมั่นกับสิ่งที่ว่าเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลเป็นสิ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของจิตวิญญาณและก็ทางโลกในรูปแบบของโซฟีซึ่งมันมีหลักคำสอนที่อาจจะแตกต่างจากหลักคำสอนอิสลามบ้างซึ่งเกิดจากในส่วนของคุณธรรมและค่านิยมนะครับที่เกิดขึ้นในสังคมซึ่งบางครั้งอาจจะทำให้หลักการหรือว่าเนื้อหาของสิ่งที่เป็นสังคมและวัฒนธรรมเนี่ยมีมากกว่าในส่วนของหลักการศาสนาในโซฟีซึ่งในช่วงเวลานั้นนักวิชาการชาวสหรัฐชื่อเฟเดริกสตาร์บอกว่าเป็นระยะที่เป็นมีรัสทองของเอเชียกลางและภูมิภาคที่เกี่ยวข้องซึ่งมีปรากฏข้อเขียนมากมายในวรรณคดีที่เกี่ยวข้องกับนักบุญในยุคกลางซึ่งในกระนั้นมีการศึกษาอย่างมากมายนะครับในชีวิตของกลุ่มชนในเอเชียกลางและเอเชียใต้ซึ่งในเวลานั้นประชาชนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็อยู่ร่วมกันซึ่งมาจากกลุ่มคนที่แตกต่างกันวัฒนธรรมที่แตกต่างกันแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำให้เขาได้บูชาในส่วนของหลุมศพหรือว่านักบุญต่างๆอย่างไรก็ตามกลุ่มคนเหล่านี้นะครับทำให้เกิดการสร้างงานต่างๆขึ้นในสังคมทำไมฉันถึงต้องมีการพูดถึงโซฟีเพราะตั้งนี้ก็เพราะว่าโซฟีเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นของการอยู่ร่วมกันนะครับในสังคมระหว่างศาสนาและก็คุณธรรมและก็จริยธรรมรวมทั้งความก้าวหน้าความทันสมัย
นั้นเป็นสิ่งที่ทำให้นะครับประชาชนในเอเชียกลางเข้าเอเชียใต้เนี่ยนะครับได้นับถือและก็นำหลักการของโซฟีสู่การปฏิบัติอย่างมากมาย But the major setback to Islam as well as Sufism was struck by the Soviets, the communists, because they considered both Islam and Sufism as the ideological enemies of the Leninist Marxist model of Soviet. ตอนนี้นะครับกลุ่มคนที่ต่อต้านอิสลามที่ในส่วนของในรูปแบบของโซเวียตนะครับเพราะเขาเห็นว่าเป็นสิ่งที่เป็นแนวคิดนะครับที่แตกต่างจากความคิดของคอมมิวนิสต์แล้วก็กลุ่มแนวคิดที่ต่อต้านโซฟีนี้นะครับเกิดขึ้นนะครับในส่วนของเอเชียกลางหลังจากที่โซเวียตได้ออกไปจากเอเชียกลางแล้วก็เกิดประเทศใหม่ๆนะครับที่เป็นกลุ่มประเทศที่เกิดจากโซเวียตในเอเชียกลางแล้วพวกเขาคิดว่าเขาจะกลับไปหาสิ่งที่ว่าเป็นประเพณีนิยมของเขาอีกครั้งก็คือในส่วนของอิสลามและก็ในโซฟีนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงก็เป็นประสบการณ์ของอิสลามในเอเชียกลางซึ่งมาครั้งแรกนะครับในเอเชียกลางเป็นบริสุทธิ์absolutely in tone with the scriptures of this Islam. Then subsequently there was another form of Islam that was a นะครับหลังจากอิสลามที่บริสุทธิ์เข้ามาในเอเชียกลางก็คือได้เกิดอิสลามอีกแบบแนวคิดอิสลามที่บอกว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์นั้นแล้วได้เกิดอิสลามใหม่ขึ้นมาเป็นอิสลามที่นำเอาจากที่เป็นการยืมมาจากอินดูแล้วก็ศาสนาอื่นที่มีอยู่แล้วในเอเชียกลางนั้นกลายเป็นประเพณีวัฒนธรรมมาเป็นส่วนหนึ่งของอิสลามในส่วนที่3ก็เป็นรูปแบบของรัฐอิสลามโดยเฉพาะในประเทศในเอเชียกลางIslamic version, we find out there were 3 status of the educational content, and all the times the status would try to ดังนั้นรัฐจึงพยายามที่จะ incorporate the literature their agenda. พยายามจะนำวรรณกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องอิสลามนะครับไปสู่ที่จะสนับสนุนรัฐเองก็นั่นก็หมายความว่าถ้าหากว่ารัฐนั้นเป็นรัฐที่เป็นสังคมนิยมก็จะมีการเอาความคิดแนวความคิดของสังคมนิยมบวกกับอิสลามเข้ามาสู่การปฏิบัติในประเทศนั้นๆโดยสรุปแล้วนะครับอิสลามในเอเชียกลางและก็เอเชียใต้นั้นอันนั้นมีเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มอิสลามิสต์ซึ่งไม่ว่าจะเป็นในเป็นบนดินหรือว่าใต้ดินนะครับที่จะนำอิสลามและก็ต่อต้านอิสลามที่เป็นส่วนของประเพณีนิยมในส่วนของบทสรุปก็คือว่าในเอเชียกลางและเอเชียใต้นั้นมีรูปแบบของอิสลาม3รูปแบบคือ1ก็คือในส่วนที่เป็นอิสลามที่มาจากกุรอานเลยจริงๆอันที่2เป็นกุรอานที่เป็นเรียกว่าโซฟีก็คือนำเป็นส่วนปฏิบัติที่เป็นประเพณีนิยมด้วยและในส่วนที่3คือเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่าเป็นอิสลามิสต์ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจากหลายที่แล้วก็ผมขอสรุปว่าในส่วนของประเทศที่อยู่ในเอเชียกลางและก็เอเชียใต้นั้นนะครับประชาชนให้ความสำคัญกับแนวประยุทธ์ที่เป็นแบบดั้งเดิมหรือว่าเป็นแบบโซฟีนะครับ
It is a legacy of our predecessors. Therefore, we cannot stay away from it. Then third is that the states patronize it because they find in it a tool of regime security. They find that this is because they are not in favor of the reactionary, revolutionary. อย่างไรก็ตามนะครับในกลุ่มโซฟีอิสลามที่เป็นในรูปแบบของโซฟีเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถจะยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่ทันสมัยได้ซึ่งในสิ่งเหล่านั้นถึงทำให้อิสลามที่เป็นโซฟีนะครับถึงแม้ยังเป็นที่นิยมแต่ก็ยังต้องมีการพัฒนาปรับปรุงนะครับให้เหมาะสมกับรูปแบบที่ทันสมัยเพื่อการเปลี่ยนแปลงในสังคมและความก้าวหน้าในส่วนที่เป็นซูฟีเนี่ยเราคนในเอเชียกลางเอเชียใต้เนี่ยคิดว่ามันเหมาะสมกับพวกเขาเนื่องจากว่ามันเป็นการลิงก์ระหว่างโลกนี้และก็โลกหน้าได้อย่างลงตัวAs on date, it is regulated, tremendously regulated by the SCOTUS because they feel attacked in the same. Therefore, they do not allow this thing to happen. Thank you very much, Mr. ขอบคุณครับ Thank you, Professor. ขอบคุณ Professor Kao is the eminently qualified to comment. ท่าน Professor ได้ให้ความคิดความก้าวหน้าในส่วนของอิสลามในเอเชียกลางและก็เอเชียใต้ไม่ว่าจะเป็นอัฟกานิสถานปากีสถานอินเดียศรีลังกาและก็ประเทศอื่นๆในเอเชียกลางนะครับปัญหาก็คือว่าศาสตราจารย์ได้ให้ความคิดในเรื่องของสิ่งที่จำเป็นIslamic education coming from the scriptural ท่านบอกว่าในส่วนของการศึกษาก็อิสลามในแบบซูฟีเนี่ยนะครับเหมาะสมกับเอเชียกลางและก็เอเชียใต้มากกว่าอิสลามที่มาจากในส่วนของกุรอานโดยตรงอะไรเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้แม้ว่าในมัดรอซาเนี่ยจะมีในเรื่องของโซฟีที่ค่อนข้างเข้มแข็งแต่ทำไมมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงในสังคมในปากีสถานอย่างมากนะครับก็เป็นคำถามที่ดีมากๆนะครับสำคัญมากๆนะครับในส่วนของปากีสถานเนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับการอยู่ร่วมกันของมนุษย์มัดรอซาก็เป็นอย่างไรก็ตามผู้คนที่รับการศึกษาจากมัดรอซาเหล่านี้ก็ให้ความสำคัญกับในโลกหน้ามากกว่าโลกนี้โดยเฉพาะในเรื่องของวัตถุนิยมแต่มันเกิดหลังจากที่ในSeptember 11 นะครับก็คือในที่มีการระเบิดตึกในอเมริกานะครับที่จริงได้มีรีเสิร์ชนะครับมันได้มีวิจัยนะครับได้พยายามจะหาว่าจริงๆแล้วมัดรอซานั้นเป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้เกิดนะครับในเรื่องของการก่อการร้ายแล้วก็ผลที่ออกมาก็คือว่ามัดรอซาในอินเดียในปากีสถานเนี่ยไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างกลุ่มคนที่เป็นในกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มคนก่อการร้ายเลยเพราะมัดรอซาเนี่ยให้การศึกษาเนื่องจากโรงเรียนมัดรอซาเหล่านี้นะครับให้การศึกษาที่เป็นในส่วนศาสนาและก็เน้นในส่วนของในโลกหน้าเป็นหลักแต่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นะครับที่เครื่องบินชนอัลไบสเตทนะครับในแอฟริกาหรือว่า September 11 เท่านั้น
you'll find out the contribution of maktaba and the madrasas is there. จริงๆแล้วถ้าเราเดินทางไปที่แคชเมียร์ในอินเดียในปากีสถานเราจะเห็นว่านะครับประโยชน์ที่เราได้รับจากมัดรอซะห์จากมักตับเหล่านั้นมีจำนวนมากจริงๆเลยเกินกว่าที่เราจะสรุปนะครับว่ามัดรอซะห์เหล่านี้เป็นสิ่งที่สร้างนะครับในส่วนของการก่อการร้ายขอให้อีกหนึ่งคำถามนะขอให้สั้นนะครับขอขอบคุณ Professor บุตรผมก็อาจจะไม่ทราบว่ามั่นใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่าครับในส่วนของการสอนอิสลามนั้นให้คุณให้ตัวอย่างของโซฟีและหลังจากนั้นคุณพูดถึงเห็นว่าโซฟีนั้นเป็นมัซฮับเป็นที่นับถือกันมากในเอเชียกลางและก็ในส่วนของรัสเซียนั่นเป็นเพราะว่ารัฐนะครับเป็นนั่นก็เป็นเพราะว่ารัฐนะครับให้การสนับสนุนหรือเปล่าหลังจากที่โซเวียตนะครับได้ออกไปจากอัฟกานิสถานและเอเชียกลางแล้วเป็นในเอเชียกลางมีแค่โซฟีเท่านั้นไม่มีเรียกว่าเป็นมัสฮับอย่างอื่นเลยหรือว่าเป็นความคิดกลุ่มแนวคิดอื่นเลยหรือการกลับมาของอิสลามอีกครั้งในเอเชียกลางนั้นหลังจากที่โซเวียตออกไปนะครับI had also the same notion that revival in Central Asia means revival of the scriptural Islam in Central Asia ในตอนแรกฉันคิดว่าการกลับมาอีกครั้งของอิสลามในเอเชียกลางนั้นน่าจะเป็นในส่วนของการกลับมาอิสลามที่มาจากคัมภีร์เลย I know that there was a large circulation of the Islamic literature in whole Uzbekistan and other parts of Central Asia ฉันรู้ว่านะครับในเอเชียกลางเช่นอุซเบกิสถานเนี่ยมีการแจกจ่ายนะครับในเรื่องของคัมภีร์ต่างๆและก็วรรณกรรมของอิสลามมากมายแต่อย่างไรก็ตามนะครับทำให้อิสลามคนที่ว่าเป็นอิสลามิกเนี่ยนะครับก็ต่อต้านรัฐบาลYou try to enforce what is basically contained in the basic scripture of Islam. So therefore, we are not going to do like that. The perception of the state was that if we allow the reactionary Islam as somebody was yesterday telling that Minaz Zulmati ila Noor. Now, Minaz Zulmati ila Noor means that Zulm hatav andรัฐคิดว่าถ้าหากว่าเราอนุญาตให้มีอิสลามที่มาจากคัมภีร์เลยรัฐก็จะไม่มีความมั่นคงและไม่มีความสงบสุขดังนั้นเขาจึงไม่ยอมรัฐจึงไม่ยอมให้เขาเรียกกลุ่มอิสลามนะครับกลุ่มที่เป็นอิสลามิสต์นะฮะถ้าได้มีบทบาทในประเทศของในเอเชียกลางSecular, it is not progressive, it is not that thing and it is not that thing. Therefore, it is not going to tag us with the outside world. Naturally, there was a conflict between the state and the Islamists there, but the อย่างไรก็ตามนั่นก็คือมีความขัดแย้งระหว่างรัฐและก็กลุ่มที่เป็นอิสลามิสต์ underground activities are going on there. But as on date, what should I say that two things I will tell you. What type of the Islam we have here? We call this state Islam. แต่ตอนนี้ในส่วนของอิสลามแบบในภาครัฐก็คือ It's a good question. Now you see, you sit them over a table for a dinner or a lunch. They will place the vodka and the wine on the table. You know, they will say once they. ว่านะครับ They are ignorant. The fault is not theirs. Because they have born in the Soviet culture. They do not understand what Islam is.
นะครับประชาชนในประเทศนั้นๆนะครับเขาก็แม้ว่าเขาวางไวน์บนโต๊ะนะฮะแต่ว่าเขาก็ยกมือขึ้นแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์ซึ่งเขาคุ้นกับวัฒนธรรมประเพณีของประเทศโซเวียตมากกว่าแล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่เลยก็สนับสนุนในส่วนของโซฟีนะครับแทนที่จะไปในส่วนของที่เป็นอิสลามที่มาจากอัลกุรอานนะครับالحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Mr. Moderator I would like to ท่านผู้ดำเนินรายการผมขออนุญาตกล่าวคำขอบคุณแก่คณะกรรมการที่จัดงานนี้ที่ได้รับเชิญผมหัวข้อที่จะนำเสนอในวันนี้การศึกษาอิสลามในฐานะกระบวนการในการพัฒนาการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในประเทศฟิลิปปินส์ผมจะนำเสนอในด้านของกระบวนการอิสลามศึกษาในส่วนของกระบวนการแล้วก็จะใช้เวลานำเสนอในที่นี้ให้คุ้มค่าที่สุดอิสลามศึกษาในฐานะกระบวนการในการพัฒนาการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขและการพัฒนานั้นปรากฏการณ์นี้เราจะต้องทำความเข้าใจในบริบทของอัลกุรอานและอัสซุนนะห์ของท่านอัสลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและข้อมูลที่นำเสนอนี้ก็เป็นข้อมูลที่ศึกษาจากนักวิชาการมุสลิมและเป็นข้อมูลที่ผมได้ทำการสำรวจและได้ทำการวิเคราะห์โดยการศึกษาของตัวผมเองhas been considered among the topics of discussion by concerned people, the ulama, the Muslim intellectuals. ในความเป็นจริงแล้วหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ได้รับความสนใจจากบรรดาอุลามะนักวิชาการทั่วไปดังนั้นเราจึงเห็นว่าได้มีการจัดการสัมมนาในหลายๆที่and discuss the nature and process of development of the Islamic education เป้าหมายก็คือในการนำเสนอความจริงและการพัฒนาในด้านการสอนอิสลามศึกษาในประเทศ current realities and development of the Islamic education in the country. This is also useful material in the formulation of laws, policies, programsสำหรับประเทศฟิลิปปินส์ประเด็นนี้ได้รับความสนใจและถือว่าจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่จะผลักดันไปสู่การกำหนดกฎหมายการเป็นนโยบายโดยเฉพาะในการจัดการศึกษาตามความต้องการของมุสลิมก่อนที่เราจะเข้าใจการอยู่ร่วมกันอย่างสันติเรามีความจำเป็นที่เราจะต้องทำความเข้าใจความจริงเกี่ยวกับกระบวนการในอิสลามความรู้ที่อัลลอฮ์ทรงประทานนั่นก็คืออัลกุรอานแล้วก็ผ่านท่านรอซูลซุนนะห์นั่นก็คือซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราสามารถที่จะเรียนรู้จากคัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โดยตรง But the very purpose of such education is to mold the value of taqwa in order to have และเป้าหมายหลักของการจัดการศึกษาอิสลามนั่นก็คือในการสร้างความตักวาแล้วก็ต้องทำหน้าที่ในฐานะที่เราเป็นคอลิฟะห์บนหน้าแผ่นดินในการที่จะนำสารของอัลลอฮ์เอาไปใช้ให้เกิดเป็นรูปธรรมทั้งในสังคมมุสลิมและสังคมที่ไม่ใช่มุสลิม
a teacher or a professor must be a muallim. He is not only a muallim but a murabbi. เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนี้ทั้งครูและศาสตราจารย์เราจะต้องไม่เป็นแค่ครูอย่างเดียวเราจำเป็นที่จะต้องเป็นมุรับบีด้วยที่จะต้องพัฒนาไม่เฉพาะความรู้แต่รวมไปถึงในเรื่องของจิตวิญญาณและก็ค่านิยมต่างๆอัลกุรอานได้ให้ความสำคัญต่อการจัดการศึกษาอย่างที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานในสุเราะห์อัลอาลักอายะที่ 1-5 In the English translation, Allah subhanahu wa ta'ala says, read in the name of the Lord who was created จงอ่านด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงบังเกิดมนุษย์จากก้อนเลือดจงอ่านเพราะพระเจ้านั้นใจบุญยิ่งผู้ทรงสอนการใช้ปากกาผู้ทรงสอนมนุษย์ในสิ่งที่เขาไม่รู้อายะนี้สิ่งแรกในความรู้มุสลิมจะต้องรู้จักอัลลอฮ์เป็นลำดับแรกผู้ทรงสร้างในส่วนของการใช้ปากกาเราจะต้องใช้ปากกาในการสืบค้นหาความรู้และเพราะเหตุนี้เองท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เน้นย้ำในบางหะดีษแก่มุสลิมทุกคนในประเด็นของการศึกษาหาความรู้อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวอีกในอัลกุรอานความว่า A messenger of their own who shall recite unto them your ayah, your verse, and instruct them in the Quran and purify them. Verily, you are the Almighty. ข้าแต่พระเจ้าของพระองค์โปรดส่งรอซูลคนหนึ่งคนใดจากพวกเขาไปในหมู่ของพวกเขาซึ่งเขาจะได้อ่านบรรดาองค์การของพระองค์ให้พวกเขาฟังและจะได้สอนคัมภีร์และความมุ่งหมายแห่งบัญญัติให้พวกเขาทราบและซักฟอกให้พวกเขาสะอาดแท้จริงพระองค์ทรงไว้ซึ่งเดชานุภาพและปรีชาญาณ The ta'alim wa ta'alum which means teaching and this is the job of the teacher คำว่าจะอาลิมที่หมายถึงการสอนซึ่งเป็นหน้าที่ของครูนั้นและการตะซกียะห์ที่หมายถึงการขัดเกลา Ladies and gentlemen, after passing through ท่าน such สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี a person can live peacefully in any place and time. คนสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างสันติในทุกพื้นที่และเวลาในสมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลสามารถที่จะสร้างพื้นฐานระหว่างมุสลิมในมะดีนะห์และก็ชาวยิวและก็คริสเตียนและบุคคลอื่นๆและท่านรอซูลยังมีความสามารถที่จะสร้างความเป็นพี่น้องให้กับมุสลิมที่มะดีนะห์to the Gajras and Aus, and the Prophet Muhammad was able to unify and unite them under the banner ความสามารถของท่านรอซูลในการที่จะสร้างความเป็นเอกภาพโดยใช้หลักการของอิสลามเป็นพื้นฐาน The Madinah Charter, the first ever constitution ถ้าเราลุกไปที่รัฐธรรมนูญแรกของมะดีนะห์ was written during the lifetime of Prophet Muhammad, and one ซึ่ง of ได้ its ใช้ provisions ตลอดชีวิตของท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัล all ลัม the people of Medina, including the Jews and the non-Muslims, ประชาชนทุกคนในมะดีนะห์ to defend รวมถึง the ชาวยิว Medina, the city, from outside forces. The Prophet also was able to ล้วน make แต่อยู่ในหลักการของรัฐธรรมนูญ and enter into an agreement to the people of Makkah at the time. We call it the Treaty of Hudaybiyah, and one of its provision that if a Muslims happen to enter into Makkah, the place of the unbelievers at the time, they will not be returned. It was a big question asked during the time, but the philosophy is the Muslims, if ever happen to be in the place in a non-Muslim society, that they must be there to introduce the concept of peace and development, because Muslim can live ในช่วงยุคสมัยของสง wherever คราม they are, สงคราม not only in the ฮุดัย Muslim บียะห์ society,
มุสลิม but ได้แสดง also ให้เห็นถึง in a สันติภาพ non-Muslim society. ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมุสลิมสามารถ This ที่ is จะ in เข้าไป line ใน with พื้น the ที่ของ Quranic ผู้ที่ไม่ ayah ใช่ where มุสลิ Allah มได้ subhanahu wa ta'ala แต่มุสลิม says ก็ได้ใช้ความอดทนอดกลั้น Bismillahirrahmanirrahim ในการที่จะ Ya ayyuhan ไม่ nas inna เข้าไปเพื่อ khalaqnakum ที่จะ min เพื่อ dhakari จะ wa ป้องกันไม่ให้ untha เกิดความขัดแย้ง wa ระหว่างกัน ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. In the English translation, O mankind, we created you from a single pair ใน of อายะห์กุร male อานอัลลอฮ์ and ได้ female กล่าวว่า and made you into โอ้มนุษ nations ยชา and ติทั้งหลาย tribes that you แท้ may จริงเราได้สร้างพวกเจ้า know จาก each เพศชาย other และเพศหญิง that you may และเรา understand ได้ one ให้พวกเจ้า another แยกเป็น verily เผ่า the most และตระกูล honored เพื่อ of จะได้ you รู้จักกัน in the sight of แท้จริง Allah ผู้มี subhanahu เกีย wa รติยิ่งใน ta'ala หมู่พวกเจ้า is ณ the ที่ most อัลลอฮ์ righteous นั่นคือผู้ที่ the มีความ most ยำเกรงในหมู่พวกเจ้า God-fearing people แท้จริง This อัลลอฮ์ is เป็น in ผู้ทรงรับ Surah รู้ Al-Hujurat อย่างละเอียด chapter และถี่ 49 ถ้วน verse ในสุเราะห์อัลฮุจเราะห์ 13 in the glorious Quran you can see อายะห์ที่ here 13 that we are from single peer or a family and we are made into nation and tribes that implies เราจะ that เห็นได้ we ว่า are เรา one ต่างมาจาก that ครอบค we รัว are ที่ one แตกต่าง people กัน และเราก็มาได้รู้ we จัก have กั to น understand one another we have to institute friendship among us เรา we have มีเส้น to ทางเดียวกัน enhance เรามีสถาบันเดียวกัน brotherhood the sense of เราจะ brotherhood ต้องร่วม among กั the นสร้าง Muslims ความเป็นพี่ We น้อง have to ระหว่างมุสลิม เราจะต้อง because ร่วมมือกัน in the Sid ayah I recited เพราะว่าอายะห์ that ที่ to ผม understand ได้ one another to อ้าง some เมื่อสัก extent ครู่นี้ we have to cooperate one another เป็นที่ชัด because ว่า no man is an อัลลอฮ์ island ได้ให้เราได้ส no ร้างความ country เป็นเอก can ภาพและความรู้ exist จักกัน without the other countries because nobody has the monopoly of power nobody has the monopoly of knowledge nobody has the monopoly ไม่ of มีใครที่จะมี economy ความรู้ every man needs another อย่าง man โดดเดี่ยวและมีอำนาจอย่างโดด and เดี่ every ยว country needs another country and this is the root of international relations the และนี่ก็คือ relation พื้น among ฐาน nations that before ของความ the สัมพันธ์ enactment of the international law the Quran already mentioned อัล this กุรอานได้ concept กล่าว that ไว้ there is a คอนเซป need ต์เหล่านี้ to understand one another and to cooperate one another we must be united as one people in other words that Islamic education enhances the sense of nationhood the sense of unity and in diversity and เราจะต้องร่วมกัน solidarity สร้างความเป็นเอก and ภา the พ peaceful และใช้ coexistence อิสลาม in ศึกษา Philippine city ในการสร้างความ You เป็น can พี่น้อง see ระหว่าง here กัน a อย่าง young ที่เราได้เห็น generation from diverse cultures คนรุ่นใหม่ and religions living peacefully as จาก one people โรงเรียน with common หลายโรงเรียน objectives and vision ที่มาที่นี่แล้วก็ in มี other words เป้าหมาย the ร่วมกัน mission of religion ในขณะเดียวกันเป้าหมาย not only ของศาส Islam นา but ซึ่งไม่ใช่ the เพียงแค่ mission of ศาสนา every อย่างเดียว religion แต่เป็นเป้าหมายของ must ทุ be ก to ศาสนา contribute to the peaceful coexistence จะต้อง not for any particular สร้างเป้า segment หมายในการอยู่ร่วมกัน neither อย่าง for สั the นติภาพ Muslims ไม่ nor ว่าจะ for เป็น the มุสลิม non-Muslims หรือ but ไม่ใช่มุส for ลิม the entire humankind แล้วก็ because there ทั้ง is หมด only ของ one มนุษ God ยชาติ the เพราะ creator ว่าเรามีอัล the ลอฮ์เพียงองค์ sustainer เดียว and the เป็นผู้ master สร้าง of คน the เดี day ยว of judgment above all the Muslims should be moderate และมุสลิม and ทุกคน model จะต้อง this is เป็น in มุสลิม line with the ที่ Quranic ayah อยู่ใน that สาย in กลาง the English translation และ Allah สอด says คล้อง and it is then that we appointed you กับ to เป้า be หมาย the ของอัลกุรอาน community of the middle path وكذلك جعلناكم ได้กล่าวว่าในอัลกุรอานว่าแท้จริงแล้วอัลลอฮ์ทรง so สร้าง that you might be ให้ witness พวก to เจ้า all นั้นเป็นประชา mankind ชาติสาย and ก the ลาง messenger might be the witness to you this is in Surah Al-Baqarah verse ตามนิยะ 143 ของสุเราะห์อัลบาก in อ other เราะห์ words we must be served in the อายะห์ที่ middle path or the ummatan wasatan a Muslim should not be extremist and terrorist มุสลิมจะต้องไม่เป็นผู้ที่มีความสุดโต่งและก่อการ and to ร้าย be witness we must be just honest เราจะต้องเป็นผู้ที่สนับสนุนความยุติธรรม Ladies and และ gentlemen สันติภาพ the development of Islamic education towards peaceful การ coexistence พัฒ in นา the country อิสลาม in ศึก the ษา Philippines you can เพื่อ see here สร้าง that การอยู่ our ร่วมกัน Islamic อย่าง call สันติสุขใน influences ประเทศฟิลิปปินส์ the institution of madrasa education in the นั้น Philippines ถูกดำเนินการผ่าน influences the โรง government เรียนมัดรอซะ responses และ the รัฐบาล creation เอ of ง the Mindanao State University ก็ได้ให้ my การสนับสนุน university whose เห็นได้ trust จากการสร้าง is ม to หาวิทยาลัยมิน integrate ดา the นาว people into the national body politic
ซึ่งมหาวิทยาลัยนี้ก็ได้สร้างขึ้นโดยมีเป้าหมายให้คนมุสลิมในพื้นที่สามารถที่จะมีส่วนร่วมกับรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นในด้านของนโยบายและกฎหมาย It also recognized the teaching of Arabic language and madrasa รัฐบาลยังได้ให้การรับรองโรงเรียนมัดราซะในการที่จะสอนอิสลามและสอนภาษาอาหรับ 71-E the Department Order Number 25 Letter of Instruction 121 makes Order Number 24 Educational Act of 1982 and the Presidential Decree 290 all these laws provide teaching of the Arabic and the accreditation of madrasa in the country. And we also have the Republic Act 6734 as amended by Republic Act 1954 created the autonomous region in Muslim Mindanao which provides the enhancement for the teaching of Arabic and Islamic studies in the country. There is now the continuing government effort on negotiation with the Mujahideen, the Moro-Islamic Liberation Front, so that after all we can have peaceful coexistence in the country. All of this contributed much to the peaceful coexistence both the Muslims and the non-Muslims in the Philippines. In view of the above, ladies and gentlemen, this paper concludes that considering the existing realities and the government responses, Islamic education as a process of development towards peaceful coexistence has taken place in the Philippines. In order to fully realize the peaceful coexistence in the country, through education as a process, the following are hereby recommended. และกระบวนการนี้ผมมีข้อแนะนำก็คือ1เราจะต้องมีการปรับปรุงและก็พัฒนาหลักสูตรการศึกษาให้เหมาะสมและก็สอดคล้องกับการศึกษาของชาติการจัดหลักสูตรให้สอดคล้องกับหลักวาซาติยะand graduates from various educational institutions abroad and in the country. As an educational institution, all madaris in the country should pass through compulsory accreditation in accordance with the government requirements and must subject on socio-cultural moderation, national unity and development, teaching of moral history in all schools in the country. Assessing how far the Mindanao State University, my university, has gone to its mandate for national integration and unity. Immediate passage, approval and implementation of the Bangsamoro Basic Law, which provides education as a process for peaceful coexistence, national unity and development. In view of this, ladies and และการใช้ gentlemen, ภาษาในท้องถิ่นนั่นคือบางซาโบโรให้มีส่วนร่วมในการสร้างการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข educational institution. Alhamdulillah, and I must again be thankful to the organizing committee and shukran for listening. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. โครงการในวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอบคุณ Professor Ali และผมจะเปิดโอกาสให้พี่น้องได้ตั้งคำถาม 1-2 คำถาม Prof, you have mentioned that the steps taken by the government ท่านได้กล่าวถึงขั้นตอนที่ดำเนินการโดยรัฐบาลในการที่จะขับเคลื่อนสถานศึกษามุสลิมแล้วในฐานะของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เองได้มีบทบาทและมีส่วนร่วมยังไงบ้างในการสร้างการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข Our Muslim community, particularly our Muslim leaders, have played their vital role for a peaceful coexistence. We actively participated in the government process, recommending some bills which was already approved by the government. And from that, we are expecting that our people, instead of fighting for independence, we are now working with the government for a peaceful coexistence. Because in the country, in the Philippines today, there are what we call tri-Islamic approaches. One approach being observed by our people
are the so-called jihad. The other one is political persecution in the government. And the third approach is da'wah. And all these approaches being employed and observed by people are aiming to have a Muslim society within the Philippine city. Thank you. Thank you. Thank you, Prof. Any questions from the floor? Okay, I think that's all. I think. Thank you, Professor. I think you have got a round table meeting. Okay, excuse me. Okay, again. And now I will call upon Professor. ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการบรรยายโดย Professor Mesut จากสราเยโวอัสสลามุอะลัยกุม อัสสลามุอะลัยกุม Thank you very much ขอบคุณท่านผู้ดำเนินรายการและขอบคุณผู้จัดสัมมนาในครั้งนี้ไม่เฉพาะผู้ที่จัดงานแต่ว่าขอขอบคุณทั้งประเทศ in this country as I see some of them here and I will relate my subject matter to this issue since we are going to submit our papers for publication I will try to avoid as much as I can from the topic or reduce the topic some 80% of it and focus 20% on ผมจะไม่ลงลึกไปที่เปเปอร์ที่ได้เขียนไว้แต่จะพยายามกล่าวถึงให้น้อยที่สุดและก็ให้มันสอดคล้องกับบริบทมากที่สุดผมขอเริ่มต้นการนำเสนอของผมในครั้งนี้ด้วยการวิพากษ์ถึงมุสลิมโดยทั่วไปของโลกนี้ผมได้ไปท่องเยี่ยมเยียนในหลายๆที่ผมใช้เวลาในกัวลาลัมเปอร์หลายปีโดยเฉพาะที่มหาวิทยาลัยอิสลามนานาชาติและผมได้ทำงานอยู่ที่ภาควิชาประวัติศาสตร์และอารยธรรมอิสลามและเคยทำงานร่วมกับคณะรัฐศาสตร์ร่วมกันประเด็นแรกที่ผมจะวิพากษ์ที่ผมมักจะพูดถึงตอนที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยแล้วก็หลังจากนั้นผมจะพูดถึงประเทศบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาซึ่งผมเองก็ได้อยู่ที่นั่นมาไม่น้อยกว่า5 ปีภาควิชาประวัติศาสตร์และภาษาเขาได้สอนวิชาภูมิศาสตร์แยกจากกัน So far in my research that I have been going through ในวิจัยของผมซึ่งผมได้ทำการศึกษาวิจัยผมได้ไปยังมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในโลกมุสลิมแล้วก็ตั้งแต่เริ่มต้นของการเปิดภาควิชาประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์และภาษาและนี่ก็คือมหาวิทยาลัยในอังการาเรามีพี่น้องจากมหาวิทยาลัยอังการามหาวิทยาลัยอังการาคือมหาวิทยาลัยประจำรัฐคิดว่าน่าจะตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1850ประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์และภาษาเราควรจะมีการบูรณาการเข้าด้วยกันทำไมผมถึงเปิดประเด็นแล้วก็วิพากษ์ในเรื่องนี้ ผมได้สอนบางวิชานี่คือวิชาประวัติศาสตร์เปรียบเทียบ
ส่วนใหญ่นักศึกษารวมถึงอาจารย์เองเมื่อเราพูดถึงประวัติศาสตร์เราพูดถึงภูมิศาสตร์ have no idea where is it, where this happened, how it developed, เขาไม่ค่อยที่จะทราบว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไรสารภาพของภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เขาไม่ค่อยที่จะมีการแลกเปลี่ยนพูดคุยแลกเปลี่ยนในประเด็นนี้โดยเฉพาะในช่วงของออตโตมันประวัติศาสตร์ของมุสลิมwhich side, what kind of climates, why Ottoman Empire first of all expanded towards the Balkan region อาณาจักรออตโตมันถึงสามารถที่จะขยายไปถึงอาณาจักรบอลข่านได้ซึ่งมีพื้นที่มากกว่าที่เป็นตุรกีในปัจจุบันผมมีประสบการณ์กับเพื่อนร่วมงานของผมเมื่อผมกล่าวถึงประเทศกับผมมาจากประเทศมาซิโดเนียเขาบอกว่าคุณมาจากบาร์เซโลนาเหรอ I had a kind of argument with one Dutch guy ผมก็มีการโต้เถียงกับผู้ชายคนหนึ่งเขาถามผมว่ามาจากไหนผมบอกว่ามาจากมาซิโดเนียผมถามเขาก่อนว่าคุณมาจากไหนคุณดูเสื้อของผมสีส้มผมไม่รู้ผมไม่ได้ดูที่สีของเสื้อคือเสื้อที่ใส่เป็นเสื้อฟุตบอลแล้วก็ถามผมว่ามาจากไหนผมก็ตอบว่าผมมาจากมาซิโดเนีย I left the discussion. I went out. แล้วผมก็ You want me to know your country by the color of your dress, and you don't know Macedonia that has longer history than your country that is Dutch, whatever it is, colonial Dutch that has been, whatever they have been doing in Indonesia and many parts of the world. ประเทศผ่านแค่สีเสื้อแต่ในความเป็นจริงแล้วเมืองมาซิโดเนียมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากกว่าประเทศของคนในปัจจุบันและผมเองก็ขอนำเสนอให้กับโลกมุสลิมได้โปรดบูรณาการประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ภาษาลงในหลักสูตรของคุณจริงจังถ้าเราไม่มีการบูรณาการเหล่านี้เราจะพลาดในการที่จะเรียนรู้ประวัติศาสตร์และนี่คือการวิพากษ์ของผม Let me move to kind of positive aspects of it. In the last 15 years or 13 to say since 2005, ในช่วง50 ปี I have been trying to propagate something called Southeast Asia ผมพยายามที่จะ Southeast Europe อ้างถึง Southeast Asia แล้วก็ Southeast Europe Why you will say this? I know Brother Shukri, Dr. Shukri Lampute. ผมทราบท่านดร.สุครีลังปุเตซึ่งเป็นรองอธิการจากมหาวิทยาลัยฟาตอนีท่านจะพอใจในความคิดของผมบางครั้งผมเรียกภูมิภาคทั้งสองนี้ว่าเป็นเขตพื้นที่ของการเชื่อมกันของโลกมุสลิมนั่นก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรามีวัฒนธรรมเรามีศาสนาที่แตกต่างกันในขณะที่ทางใต้ของยุโรปเราไม่มีอีกแล้วที่เป็นบรรยากาศของอิสลามเราอาจจะมีพี่น้องมุสลิมในอังกฤษในสหราชอาณาจักรในฝรั่งเศสแต่พวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ถึงกับว่าเป็นคนที่มีความเก่งเนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่เป็นคนที่อพยพเขาเป็นคนรุ่นที่สองและคนที่ฉลาดที่มุสลิมฉลาดที่อยู่ในยุโรปส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มาจากเขตบอลข่านในขณะเดียวกันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนในตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะคนที่เป็นมุสลิมส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีสติปัญญาและก็เป็นคนฉลาดซึ่งเป็นคนในท้องถิ่นเราอาจจะมีประวัติศาสตร์แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของพื้นที่แต่อย่างใดผมพยายามจะ
พูดในแนววงกว้างแล้วก็จะไม่พูดในแนวดิ่งเมื่อเราที่จะพยายามที่จะอธิบายอะไรบางอย่างเราจะอ้างมือของเราให้กว้างเราจะไม่ยกมือของเราให้สูงขึ้นผมเคยสัมผัสกับประเด็นบางประเด็นตั้งแต่รัสเซียจนถึงแอฟริกาใต้ where the history and civilization have been developed vertically. So, taking Southeast Asia with Southeast Europe ดังนั้นการเชื่อมระหว่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับตอนใต้ของยุโรปถือว่าเป็นประเด็นที่จะต้องมีการขยาย Some 35 years ago, it is interesting that when International Islamic University of Malaysia เมื่อครั้งที่มหาวิทยาลัยอิสลามนานาชาติได้ก่อตั้งขึ้นที่กัวลาลัมเปอร์น่าสนใจที่มีนักเรียนจากทั่วโลกได้รับทุนการศึกษาให้มาเรียนในมหาวิทยาลัยแล้วก็มีนักเรียนบางส่วนและมากกว่า500คนที่มาจากบอลข่านมาจากโคโซโวมาซิโดเนียบอสเนียแล้วก็ขยายไปที่บัลแกเรียกรีซและน่าสนใจที่ว่าที่นี่ก็มีคนหนึ่งซัมสุดดีนซึ่งเป็นผู้ช่วยของผมเมื่อผมที่อยู่ที่นี่ผมได้พูดคุยกับเขา2 วันที่แล้วเกี่ยวกับเพื่อนของเขาที่เขาได้เจอที่มาจากโคโซโวบอสเนียขอบคุณมากท่านเป็นคนที่สุภาพมากเมื่อนักเรียนเหล่านี้กลับไปที่บ้านของพวกเขาซึ่งเราพูดเมื่อประมาณ30 ปีที่แล้วตั้งแต่เราก่อตั้งมหาวิทยาลัยเมื่อพวกเขาได้กลับไปที่บ้านเกิดที่ภายใต้พรรคอาร์ซึ่งเป็นพรรคการเมืองในปัจจุบันto your reality, to your real world, to your real friendship is through education. การที่จะกลับไปสู่ความเป็นจริงเราจะต้องใช้การศึกษาเราไม่สามารถที่จะใช้ประวัติศาสตร์หรือใช้สิ่งต่างๆที่ห่างไกลแต่ว่าเราจะใช้การศึกษาจะเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เรากลับไปสู่จุดเริ่มต้นได้รัฐบาลตุรกีโดยเฉพาะท่านประธานาธิบดีผมยังจำได้ท่านเคยไปที่มาซิโดเนียเคยไปเยี่ยมบ้านของผมและครอบครัวของผมและท่านก็ได้กล่าวว่าตอนนั้นpoems that he recited in the public, and they sentenced him for 4 months or 6 months jail. You know. ท่านเคยถูกจำคุกก่อนที่ท่านจะมาที่มาซิโดเนียในบ้านของพวกเรา from jail. Of course, I will establish a political party, but with regard to ท่านก็บอกว่าถ้าท่านออกจากคุกท่านก็จะตั้งพรรคการเมืองและที่บอลข่านผมจะตั้งมหาวิทยาลัยและผมจะสร้างให้บอลข่านกลับไปสู่จุดเดิมโดยใช้การศึกษาแล้วก็จะทำให้มีความรุ่งเรืองให้เท่ากับมหาวิทยาลัยอื่นๆให้เหมือนกับมหาวิทยาลัยนานาชาติมาเลเซียและมหาวิทยาลัยที่ผมกำลังนำเสนอตอนนี้ก็คือมหาวิทยาลัยนานาชาติสราเยโวซึ่งมีผู้เรียนมาจากหลากหลายที่มากกว่า50 ประเทศเรามีนักศึกษาจากฟิลิปปินส์จากประเทศแอฟริกาเรามีจากเอเชียกลางและผมกำลังจะมีในประเทศไทยเร็วๆนี้และอาจารย์ชุกรีหลังปุเตะเปลี่ยนความคิดของเขาส่งลูกของเขาไปที่ตุรกีแทนแต่หวังว่าในอนาคตเขาจะย้ายลูกของเขาไปที่ประเทศบอลข่าน Similar method was applied International University of Sarajevo มหาวิทยาลัยนานาชาติสราเยโว International University of Sarajevo is in Sarajevo in Bosnia and Herzegovina
ตั้งอยู่ในประเทศบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาผมอยากจะให้ท่านได้เห็นว่าตั้งอยู่ที่ไหนhow to make this anyway expand I guess it is fine yeah sorry just for you to have the idea where is it แค่จะให้ท่านได้เห็นว่าประเทศบอสเนียตั้งอยู่ในส่วนใดของโลกนี้ไม่เป็นไรผมจะต่อประเทศซาราเยโวจากแผนที่ตรงนี้นะครับจากทะเลดำไปถึงทะเลอาร์กติกแล้วก็ลงไปที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั่นคือยุโรปตอนใต้ที่เรียกว่าบอลข่าน as you can see it is very much clear there Sarajevo ท่านจะเห็นว่าซาราเยโวคือเมืองหลวงของบอสเนียและซาราเยโวคือเมืองหลวงของมาซิโดเนียสองเมืองนี้ไม่เพียงในยุโรปแต่ว่าทั่วโลกสามารถที่จะเรียนรู้จากสองเมืองนี้ได้สองเมืองนี้เป็นเมืองที่สวยงามและก็พัฒนาโดยพ่อลูกคนหนึ่งในศตวรรษที่13พวกเขาได้สร้างเมืองซาราเยโวถ้าท่านไปสองเมืองนี้ท่านจะเห็นความเหมือนกันในด้านของโครงสร้างและก็สถาปัตยกรรมท่านสุลต่านฟาเตห์มหมัดท่านอาจจะเคยฟังผู้ที่พิชิตเมืองอิสตันบูลเมื่อท่านได้พิชิตพื้นที่นี้ท่านได้เขียนพระราชกฤษฎีกาไว้ว่าทุกศาสนาทุกความเชื่อจะได้รับการคุ้มครองจากสุลต่านด้วยตัวของท่านเองแม้แต่มหาวิทยาลัยตอนที่ผมได้ทำงานมหาวิทยาลัยที่ประตูทางเข้าของมหาวิทยาลัยก็จะมีติดอยู่ที่กำแพงของมหาวิทยาลัยเมืองทั้งสองเมืองนี้ในประวัติศาสตร์มาจนถึงปัจจุบันผมขอท้าทุกประเทศในยุโรปไม่มีเมืองไหนที่จะมีการปฏิบัติในเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติเท่าสองเมืองนี้between 1992 and 95 it was not due to the internal problems it was due to the Yugoslav อาจจะมีปัญหาบ้างในบางช่วงแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นจากปัญหาภายในแต่มันเกิดจากปัญหาภายนอกแต่ตลอดระยะเวลา100 กว่าปีท่านจะไม่เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสองเมืองนี้ผมพยายามที่จะไปในหลายๆประเทศถ้าท่านจะนำการอยู่ร่วมกันไปใช้ในประเทศของท่านให้ใช้โมเดลของซาราเยโวและก็บอสเนียผมจะข้ามบางส่วนไปในการสำรวจของผมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งภูมิภาคนี้ The oldest madrasa in the world I can say is Madrasa Islamic in Sarajevo already 700 years old graduates more than 5,000 graduates you have I have published some articles เก่าแก่ที่สุดผมพูดได้ว่าเป็นมัดราซะห์ที่อยู่ซาราเยโวซึ่งมีอายุมากกว่า700 ปี Christian Catholic schools เรามีโรงเรียนคริสเตียนมาจนถึงปัจจุบันไม่มีมหาวิทยาลัยไหนที่มีการเกี่ยวข้องกับการศึกษาศาสนามาจนถึงปัจจุบันผมพยายามพูดกับเพื่อนมุสลิมคุยกับ IDB คุยกับ OIC รวมถึงประเทศไทยซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรผมพยายามที่จะสอบถามเพื่อได้รับการสนับสนุน
จัดตั้งศูนย์กลางสนับสนุนศาสนาผมขอกล่าวได้ว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่มีสถาบันที่จะตั้งขึ้นเช่นสถาบันในการศึกษาศาสนาพุทธศึกษาศาสนาฮินดูแล้วก็ศึกษาศาสนาอื่นๆผมก็ได้พูดคุยกับศาสตราจารย์ดร.กุตุบซาโนเพราะว่าท่านมีเครือข่ายเยอะและผมก็ได้พูดคุยกับท่านมุสตาฟาฟูเดผมก็จะพูดคุยกับท่านผ่านIISCเนื่องจากว่าIISCเป็นแพลตฟอร์มที่จะสามารถดำเนินโครงการหรือว่าสร้างศูนย์กลางเพื่อการศึกษาศาสนาในยุโรปตอนใต้ Mother Teresa University. We have a university established in Skopje in Macedonia called Mother Teresa, and as you know, Mother Teresa served Catholic Christianity in the world and particularly in India. So you are most welcome. When I say Mother Teresa University, most of the staff there are Muslims. Mother Teresa ซึ่งมีอิทธิพลต่อทั้งในอินเดียและก็ประเทศซึ่งมหาลัยของเราก็ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่นี้ To establish such a center, including with Thai authorities to help us on this, it will be our pleasure and thank you very much for listening. ความร่วมมือเราก็จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ขอบคุณที่รับฟังในวันนี้ Now I will call upon Professor Dr. Rozhan M. Idris to address the floor. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Allahumma salli ala sayyidina. Thank you, Mr. Chairman, ladies and gentlemen, distinguished guests. ขอบคุณผู้ดำเนินรายการและก็ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านขอให้ทุกคนยืนขึ้นครับผมขอทุกท่านยืนขึ้นครับผมรวดเร็วครับOkay, just 5 seconds stretch. Okay. ขอให้นะฮะก็หลังนะฮะกำลังกายครับยืดเส้นยืดสายครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณอย่างน้อยถ้าหากว่าท่านไม่เข้าใจสิ่งที่ผมกำลังจะพูดใน10 นาทีหลังจากนี้ก็อย่างให้จำว่าผมได้ให้คุณได้ให้ท่านยืนขึ้นอันนี้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของผมในปัตตานีและก็หวังว่าคุณจะมีโอกาสกลับมาอีกครั้งในการจัดสัมมนาครั้งต่อไปจะกล่าวถึงการใช้เทคโนโลยีในการเพื่อเสริมสร้างภูมิทัศน์ทางการศึกษาแบบอย่างมีความร่วมมือจริงๆผมก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยเข้าใจนะ Islamic education for let me elaborate on that later on. First, do you believe in this? Education can change future of the world. คุณมั่นใจไหมว่าการศึกษาเนี่ยนะครับสามารถจะเปลี่ยนโลกและการศึกษาขอถามพวกคุณใช้เทคโนโลยีหรือไม่ครับพวกคุณใช้เทคโนโลยีหรือเปล่าครับAre you leveraging technology? พวกคุณใช้เทคโนโลยีหรือเปล่าครับ Are you immersed in technology? คุณใช้เทคโนโลยีหรือเปล่าครับ Yeah. You have technology in your hand. พวกคุณทุกคนเนี่ยมีเทคโนโลยีในมือทุกเวลาเลยตลอดเวลา Leave your wedding ring or watch. You will not come back. If you leave your handphone.ถ้าหากว่าพวกคุณลืมนะครับแหวนแต่งงานหรือว่าอะไรแล้วแต่นะฮะที่บ้านคุณก็นะครับไม่กลับไปเอาแล้วแต่ถ้าหากคุณลืมนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับพวกเราก็จะกลับไปเอาเนื่องจากเราใช้เทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือในการทำหลายๆอย่างเลยนะครับ
ทุกอย่างเลยเราสามารถใช้โทรศัพท์มือถือของเราได้นะครับกลับมาที่การศึกษานะครับBut unfortunately, in the last 2 days, I'm hearing history. นะครับ I'm hearing history. ประชากรโลกมี 7,500 ล้านคนเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับผมได้ฟังข่าวเกี่ยวกับการเรียนการสอนอิสลามให้กับคนส่วนมากเนี่ยนะครับเมื่อเราพูดถึงในเรื่องของหลักสูตรเรารู้นะครับว่าใครจะพูดอะไรและก็มีแผนดำเนินการอย่างไรเรามีรูปแบบการสอนเก่าๆหรือว่าเราต้องไปโรงเรียนถึงจะได้รับการศึกษาแต่ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่นะครับอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีความสำคัญในชีวิตของเรามากนะครับมนุษย์ประชาชนในโลกนี่มีความสามารถใช้อินเทอร์เน็ตนะครับถ้าพูดถึงศตวรรษที่ 21 นะครับครับเรามีเครื่องมือเยอะแยะในมือของเราเราสามารถใช้เครื่องมือเหล่านี้ทุกอย่างนะครับเป็นเครื่องมือนะครับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมีเดียต่างๆหรือว่าเครื่องมือ Facebook นะครับเราก็สามารถใช้ได้แล้วก็มีระบบที่ใช้นะครับเป็นเครื่องมืออีกมากมายนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องพูดในวันนี้ที่เกี่ยวกับการศึกษาแต่ทำอย่างไรที่จะให้การศึกษาอิสลามของเราเนี่ยนะครับเป็นน่าสนใจนะครับกับนักศึกษาของเรานะครับมันแตกต่างจากการศึกษาอิสลามในรุ่นของพวกเรานะครับคนรุ่นใหม่นะจะต้องมีระบบการศึกษาอิสลามอีกแบบหนึ่งพูดถึงเทคโนโลยีเนี่ยก็เป็นเครื่องมือแต่เราจะทำกับมันอย่างไรจะใช้มันอย่างไรนี่คือมีดพวกเราใช้ทำอะไรครับตัดใช่ไหมนี่คือคนที่เป็นเพราะว่าพวกprofessional พวกมืออาชีพเขาดูกันเขาใช้กันเขาทำกันนะครับเขาใช้แกะสลักนะครับทำให้เกิดสิ่งที่สวยงามกลับมาดูที่หัวข้อของการสัมมนาในครั้งนี้นะครับนะครับตัวที่ว่าเป็นตัวขับเคลื่อนน่ะผมไม่เห็นเลยในการสัมมนาครั้งนี้การขับเคลื่อนการศึกษาอิสลามเพื่อที่จะขับเคลื่อนการศึกษาเพื่อการพัฒนาและการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนถ้าเราพูดถึงหลักสูตรเราพูดถึงการศึกษาพูดถึงหลักสูตรของคนทั้งโลกและเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นถ้าหากว่าหลักสูตรนี้อยู่ในเว็บไซต์นะครับคนทุกคนในโลกก็สามารถจะเห็นได้พวกเราทุกคนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองไหมครับไม่มีครับทำไมอ่ะเพราะว่าศาสนทูตนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่จะอยู่กับเราแล้วซอฮาบะห์ไม่อยู่กับเราแล้วเราแต่ละคนเนี่ยเป็นตัวแทนของอัลลอฮ์บนหน้าแผ่นดินทำไมเราไม่สร้างเว็บไซต์ของเราเองเขียนเสือคนในโลกใครก็แล้วแต่ที่มีความต้องการเนี่ยสามารถจะเข้าไปเว็บไซต์ของพวกเราแล้วก็นะไลค์เว็บของเรานะครับและชอบสิ่งที่คุณเขียนเป็นไปได้ที่เขาอ่านสิ่งที่คุณเขียนเนี่ยทำให้เขาสามารถรับอิสลามได้รับอิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา Now technology has an equalizing factor. You have read the book. The world is now flat. เทคโนโลยีเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้มีความเท่าเทียมกันในสังคม Put all of us together. Okay. Now you are in this room. You are probably FaceTiming. เทคโนโลยีเนี่ยทำให้พวกเราอยู่ด้วยกันไม่ว่าเราจะอยู่กันคนละมุมของโลกของประเทศก็แล้วแต่เพราะฉะนั้น
ผมจะพูดถึงในเรื่องของ driving force หรือว่าการขับเคลื่อนในที่นี้ The back are just more pictures, so I can skip it quickly. ครับ I may be a professor of open distance learning, but my PhD is in physics. ผมเนี่ยเป็นศาสตราจารย์ทางด้านการศึกษาต่อเนื่องแต่เป็นทำ PhD ทางด้านฟิสิกส์ Because it is a cause and effect concept. You do this, you get this. Yeah. You do this. จริงๆฟิสิกส์ก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับศาสนาก็คือมีเหตุมีผลของมันนะครับ I'm not going to teach physics, but you can Google this force equals ma. This is Newton's second law. It says force equalsนี่คือสูตรของคำว่าพลัง Very simple. นะครับ If you kind of want to measure force, like ถ้าเราต้องการจะวัดของ there's a mass พลัง in your hand, a นะครับ mass of a ball, and how fast you throw on the wall, you can measure the force that hits. ถ้าเราคว้างบอลไปเราคว้างลูกบอลไปที่กำแพงเราจะคำนวณนะครับว่าพลังนะครับมีเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็ใช้สูตรนี้ครับ Coca-Cola tin can, because of ma, the lorry will have a bigger mass and slower acceleration, while the car will have a smaller mass and high acceleration. Again, I'm going to metaphor this, the force to be an impact on the target group เพราะฉะนั้นพลังจะมีผลต่อส่งผลกระทบต่อคนที่ได้รับ to create an impact of Islamic education on แล้วสิ่งอะไรที่จะทำให้เกิดนะครับการพัฒนาหรือว่าเกิดผลต่อการศึกษาของอิสลามศึกษา So the mass here will be the substance which is content. เพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นในส่วนของในส่วนของเนื้อหาเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงเลยเนื้อหาที่มันเหมาะสมที่ซึ่งอันที่จริงเราน่าจะมีหลักสูตรที่เหมือนกันเลยทั้งโลกเลยทำไมเรามี1กุรอานเล่ม1อะดีษเล่ม1นะครับอะดีษของเราต้องทำไมเราต้องมีหลักสูตรหลายหลักสูตร your language, your people, whatever. But we have the same guideline. ในส่วนที่เป็นไกด์นะครับก็คือเหมือนกันเลย But difference there in the curriculum is just customizing it. และหลังจากนั้นเรามีการปรับใช้ให้มันเหมาะสมกับสภาพสิ่งแวดล้อมและสังคมของเรา Okay, by supporting media, by multiple formats, by making content interesting, captivating โดยใช้ทำให้หลักสูตรเหล่านี้หรือว่าการในเรื่องของเนื้อหาเนี่ยนะครับให้เหมาะสมให้เป็นที่ยอมรับและก็คนรุ่นใหม่เนี่ยชอบมันนะครับเช่นตัวอย่างที่เห็นอย่าทำวิดีโอที่ยาวเป็นชั่วโมงนะครับเพราะคนเหล่านี้เนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยในศตวรรษที่21เนี่ยจะไม่ชอบนะครับก็ชอบแค่5นาที10นาทีนะครับมันไม่เหมือนเราเมื่อก่อนใช่ไหมครับเขาไม่เหมือนพวกเราอีกแล้วเราไม่สามารถจะเอาพวกเขากลับไปอย่างในช่วงยุคสมัยของเราได้แล้วถ้าพูดถึงในเรื่องของชุมชนอะไรคือชุมชนตรงนี้ handicapped people. How are you going to teach Islamic education to handicapped people? เราจะสอนชุมชนโดยเฉพาะตัวอย่างเช่นคนที่ว่าเป็นคนพิการอย่างไร handicapped people, visually impaired, audio impaired. คนตาบอดคนหูหนวกเราจะสอนเขาได้อย่างไรนี่เป็นสิ่งที่ว่าเป็นความท้าทายอย่างมากคนที่เป็นทำเกษตรนะครับชาวบ้านเราจะคนที่ไม่ได้รับการเดี๋ยวแลนะครับเป็นคนที่มีไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมอะไรต่างๆเนี่ยเราจะสอนเขาอย่างไรในเรื่องของอิสลาม This is what I see from all this thing, you know. นั่นคือสิ่งที่ฉันเห็นนะครับในส่วนของในเรื่องของในเรื่องของเนื้อหาเนื้อหาเป็นสิ่งที่สำคัญมากแต่เนื้อหาเป็นสิ่งหมายถึงเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อการเรียนการสอนในส่วนของอิสลามศึกษาเช่นเดียวกัน People talk about misinterpretation. If you publish this big and known, people can know the same definitions. There will be no misinterpretation. Okay, there's a lot of things that technology can do. So people say we need infrastructure, we need hardware, we need internet. คนบอกว่าเราต้องการในเรื่องของสาธารณูปโภคในเรื่องของอินเทอร์เน็ตในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างThis is basic technology, fine. นี่คือเทคโนโลยีขั้นพื้นฐานครับ For 500 years, but let me ask you, in your classroom, 400-500 ปีก่อน how many blackboard do you have? แต่ในโรงเรียนตอนนี้เนี่ยในมหาลัยตอนนี้
มีกระดานดำกี่อัน How many walls do you have? 4 walls. Put a blackboard in every wall. At least 3 walls. So you leave 1 wall. อย่างน้อยเรามีกำแพง4ข้างใช่ไหมครับแล้วทำไมเราไม่วาง With the 3 blackboards, you can break them up into 3 groups. You can see from the กระดานดำทั้ง4เลยครับทั้ง4ด้านเลย different design. You can do collaborative learning, cooperative learning. มีการเรียนการสอนแบบให้ความร่วมมือ This is นะครับ how you use technology. นั่นแหละคือการใช้เทคโนโลยีนะครับ A movie. You know, มันเหมือนกับภาพยนตร์ make movie, you go to a specialized studio. ถ้าต้องการจะทำภาพยนตร์เราไปที่ก็เรียกว่าสตูดิโอที่ทำหนังเหล่านั้นนะครับแล้วคุณทำอะไร What do you create? You create a master copy. After that, หลังจากสิ่งที่เราทำก็คือเรียกว่าเป็นมาสเตอร์นะครับเป็นมาสเตอร์คอปีแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ same thing with education. หลังจากนั้นเราก็มีการกระจายนะครับ copy สิ่งที่เป็น master copy นั้นไปสู่ที่อื่นๆนะครับนี่คือสิ่งที่เราทำตรงนี้ You use a software. This เราสามารถใช้ซอฟต์แวร์นะครับ entire website into your สามารถดาวน์โหลดได้ so download parts of any site and search a site by keyword or file name. So technically speaking, you can download the whole website on a CD or a pen drive. ซึ่งจะทำให้คุณสามารถดาวน์โหลดเว็บไซต์เนี่ยใส่ในซีดีได้เลย And you do not need internet because everything. โดยที่คุณไม่ต้องการอินเทอร์เน็ต Looking at the content just like you were online, but you ส่วนในเนื้อหานี่เหมือนกับคุณใช้ออนไลน์อยู่เลย เห็นไหมฮะ Okay, iTunes U เป็นเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่ง iTunes U offer to you free use of space ใช้ได้ฟรีนะครับโดยมีที่เก็บเนี่ยนะครับโดยไม่มีขอบจำกัดนะครับในเรื่องของการใช้พื้นที่เนื้อหาเนี่ยนะครับก็ดาวน์โหลดมาจากทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นในจีนจากอเมริกาแล้วเราสามารถจะเขียนนะครับในส่วนของเนื้อหาของเราเองลงได้ในส่วนของที่มาเนี่ยสามารถจะนะครับอัปโหลดเข้าไปได้ในส่วนของการโมบายนะครับก็คือเคลื่อนที่นะฮะมีนะครับมันมีแหล่งที่มาเยอะแยะนะครับที่เราสามารถใช้นะครับโมบายของเรานะครับหรือโทรศัพท์เคลื่อนที่ของเราได้ The acceleration part, the methodology. We can have open education resources. You have heard of open education resources? แล้วก็มีการเรียกว่าเป็นแหล่งการศึกษาที่ฟรีนะครับเช่นแอปต่างๆนะครับ You can teach with movies. ใช้มีการสอนใช้โดยใช้ภาพยนตร์นะครับแล้วเราก็ใส่ภาพยนตร์ที่มันถูกต้องตามหลักการมีคุณธรรมจริยธรรมของอิสลามนะครับแล้วก็มีอินโฟกราฟิกนะครับทำให้สามารถจะเชื่อมนะครับเนื้อหาของคุณนะครับเป็นการถ่ายทอดสดเลยนะครับสำหรับคนเด็กๆวัยรุ่นเด็กรุ่นใหม่นะครับเราสามารถใช้เกมนะครับที่จะเชื่อมต่อนะครับองค์ความรู้ทางศาสนาอิสลามให้แก่พวกเขาได้ใช้วิดีโอก็ยังได้นะครับเนื้อหาต่างๆในวิดีโอเนี่ยนะครับที่แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเนื้อหาในวิดีโออย่าให้มันยาวเกินไปนะครับทุกอย่างนี้เราสามารถใช้ได้เช่น virtual tour ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับเทคโนโลยีที่สามารถจะใช้ได้ในการเรียนการสอนอิสลามศึกษานะครับใช้แค่มันใช้ได้ไม่ยากนะครับ5 นาทีจะสอนคุณได้เลยแล้วก็ในส่วนของภูมิทัศน์ของการเรียนรู้เนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับอิสลามศึกษาคือมีการใช้โซเชียลใช้เป็นเรื่องของสังคมเป็นเรื่องการเชื่อมต่อซึ่งกันและกันการสื่อสารนะครับการร่วมมือกันนะครับแล้วก็นะครับเป็นการ personalize นะครับก็คือสำหรับเฉพาะบุคคลเลยนะครับแล้วก็คุณสามารถจะเรียนรู้นะครับโดยในขณะที่คุณเคลื่อนที่เคลื่อนได้เลยแล้วหน้าที่ของเราคืออะไรนะครับของ Islamic Study นะครับของการศึกษาอิสลามคือเราต้องใช้นะครับเทคโนโลยีนะครับเราสามารถจะใช้เทคโนโลยีนะครับในการออกแบบนะครับองค์ความรู้ต่างๆนะครับเพื่อให้คนสามารถใช้ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเนื้อหานี่สำคัญแล้วเราจะมาใช้เทคโนโลยีนะครับทำให้การเรียนการสอนทางด้านอิสลามศึกษานี่มีความสมบูรณ์และเหมาะสมกับยุคสมัยมากยิ่งขึ้นทำให้เกิดนวัตกรรมของการเรียนการสอนด้วยนะครับหลังจากนั้นเราก็ต้องมีการประเมินนะครับว่ามันเหมาะสมอะไรอย่างไรและหลังจากนั้นก็มีการพัฒนาต่อยอดต่อไปในมุมมองนะครับในบริบทของอิสลามศึกษา Because at the end of the day the tools have changed but the job of the Murabi as you said นะครับถึงแม้ว่านะครับมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบกันในเรื่องของการเรียนรู้นะครับแต่ว่าในบทบาทของผู้สอนเนี่ยในที่เป็นมูรับบีนี้ก็จะไม่เปลี่ยนไปแค่จะใช้วิธีการที่แตกต่างกันเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นผู้สอนนะครับเราจะต้องกลับไปทำตัวให้หนุ่มอีกครั้งหนึ่งถ้าเราต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนนะครับในส่วนของการพัฒนาการศึกษาอิสลามในอนาคตและผมหวังว่าใน2 ปีหลังจากนี้ถ้าผมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งผมจะได้มีโอกาสได้พบกับสิ่งที่เราเป็นเรียกว่าเป็น driving force เป็นตัวขับเคลื่อนของการพัฒนาการเรียนการสอนอิสลามที่แท้จริงโดยเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของอุมมะห์ต่อไปในอนาคตขอบคุณเวรีมัดขอบคุณอย่างมากนะครับนี่คือเป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งสำหรับในการเรียนการสอนอิสลามศึกษานะครับ Okay, now we will have the last presenter, Professor Khairuddin. Thank you. ครับไปสู่ท่านวิทยากรท่านสุดท้ายนะครับท่าน Professor Khairuddin เบนมูฮัมหมัดอาลีจากมหาวิทยาลัยอิสลามนานาชาติประเทศมาเลเซียAssalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good evening. Mr. Chairperson สวัสดีตอนเย็นนะครับเรียนท่านผู้ดำเนินรายการเพื่อนของผมที่ร่วมนำเสนอจากมหาวิทยาลัยนานาชาติซาราเยโวจากยูซิมและพี่น้องผู้เข้าร่วมงานสัมมนานานาชาติครั้งที่ 4 Islamic okay all right I just take probably 10 minutes ผมจะใช้เวลาเพียง10 นาทีผมจะใช้ความพยายามในการปฏิบัติตามเวลาที่กำหนด yes actually I'm sharing ผมจะนำเสนอมหาวิทยาลัยเดียวกันกับวิทยากรก่อนหน้านี้ซึ่งที่ได้กล่าวถึงมหาวิทยาลัย IIUM ผมเป็นคณบดีคณะศึกษาศาสตร์จาก UIA ผมอยากจะมาร่วมแลกเปลี่ยนกับทุกท่านเพราะว่าที่มหาวิทยาลัยมีนักศึกษามาเรียนที่นี่กว่า100 ประเทศทั่วโลกที่มาเรียนที่ UIA แล้วก็ตอนเช้าผมก็ได้พบศิษย์เก่าของเราบางคนที่มาร่วมงานวิจัยในครั้งนี้มาร่วมงานสัมมนาในครั้งนี้ as a driving force for the coexistenceหัวข้อของผมในวันนี้ก็คือการขับเคลื่อนการศึกษาในฐานะพลังขับเคลื่อนการอยู่ร่วมกันและการพัฒนาในสถาบันอุดมศึกษามุมมองจากมหาวิทยาลัยนานาชาติ for the coexistence okay because จนถึงณตอนนี้เราเข้าใจคำว่าการอยู่ร่วมกันอย่างสันติว่าอย่างไรเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญรวมถึงประเด็นการพัฒนาและก็ความยั่งยืนของมหาวิทยาลัย probably most of the universities in the world โดยทั่วไปมหาวิทยาลัยทั่วโลกก็จะ and now we know that we are competing each other
ในฐานะในการที่เราต่างแข่งขันระหว่างกัน Even our brothers USIM also are competing, มหาลัยยูซิมก็แข่งขันกับมหาลัยของผมถึงแม้ว่าเราจะเป็นพี่น้องในมหาวิทยาลัยเดียวกัน Okay, and also International University of Sarajevo และมหาวิทยาลัยนานาชาติซาราเยโว competing against us. Okay. ก็ได้มีการแข่งขัน So that's why กับ we มหาวิท are ยาลัยของผม looking very serious about coexistence, เพราะเหตุนี้ development เรา and จึง sustainability ใช้ความพยายามอย่างยิ่งในการที่จะสร้างการอยู่ร่วมกันโดยเฉพาะในระดับมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะมหาวิทยาลัย IIUM Okay. As the introduction and the background, okay. So we observe that coexistence, development, and sustainability of Malaysian higher education institutions depend on several factors. ว่ามหาวิทยาลัยในมาเลเซียจะมีบทบาทขึ้นอยู่กับปัจจัยบางอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการคุณภาพของการบริหารจัดการ such as QAS Quality Assurance System, QAS ระบบประกัน QAS long-term strategic planning, and BSC means Balanced Scorecard. This is what we observe. ซึ่งใช้รูปแบบของ Balance Scorecard ในการจัดการคุณภาพในการบริหาร The success of becoming the international hub of higher education in Asia และความสำเร็จในการเป็นศูนย์กลางของการศึกษานานาชาตินี่คือเป้าหมายของรัฐบาลมาเลเซียในปัจจุบัน Besides of that, we also observe that there are several challenges, and และยังมีความท้าทายบางประการ these challenges are very stiff competition among the universities ถือเป็นความท้าทายที่จะทำให้มหาวิทยาลัยมีการแข่งขันโดยเฉพาะในประเด็นนักศึกษาจากต่างประเทศเราคิดว่าการขับเคลื่อนการศึกษานั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งถึงแม้ว่าเราจะมีการแข่งขันกันสูง education mobility will be แต่การขับเคลื่อนการศึกษา problem at the moment. Okay, all right. ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบัน And then another challenge is ความท้าทายต่อไปก็คือ in the offering of quality academic programs ในการจัดหลักสูตรที่มีมาตรฐานและมีคุณภาพ establishment of the NQA. So ANQA ของมาเลเซียเองซึ่งเป็นระบบมาตรฐาน we need to offer quality education. รัฐบาลมาเลเซียก็ได้ให้ความสำคัญในการสร้างการศึกษาที่มีคุณภาพ the MQA, or we call it ซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้รัฐบาลได้จัดตั้งระบบประกัน MQA ขึ้นมา Okay. So the next thing that I would like to ประเด็นต่อไป share ที่ with ผ you มต้อง all การ is จะแลกเปลี่ยน the กับทุกท่าน Malaysian ก็คือ education blueprint 2015 and 2025 การศึกษาของประเทศมาเลเซียปี 2515 ถึงปี 2525 ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนโดยรัฐบาลมาเลเซีย โดยที่มหาลัยทุกมหาวิทยาลัยในมาเลเซียจะต้องทำตามและจะต้องวางแผนและก็ในปี 2025 จะต้องบรรลุเป้าหมายบางอย่าง Alright, just if you look at at the diagram over there, we have the 10 shifts. ฉายอยู่ณตอนนี้ 1, 2, 3, 4, เรา 5, จะ 6, มี 7, ลำดับ 8, 9, 10. 1 2 3 4 5 6 So 7 what 8 am 9 I going to focus ประเด็นของ now ผมที่อยากจะให้ท่านได้เห็น shift number 9. ก็คือหมายเลข 9 นั่นก็คือ shift number 8. That is global prominence. ลำดับที่ Because it's something to do with นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงในระดับในระดับโลก ซึ่งเป็นประเด็นที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ ซึ่ง the global prominence. Okay, so ในระดับ 8 นี่มันคืออะไร Yeah.
So the main goal of the เป้าหมายหลัก Malaysian ของ education การจัดการ blueprint ศึกษาอิสลาม ปี 2015 ถึงปี 2025 ก็คือการเปลี่ยนแปลงอุดมศึกษาของประเทศมาเลเซีย For shift number 1 to 4 we go back การเปลี่ยนแปลงอันดับที่ 1 ถึง 4 เรากลับมาดูแผนภาพนี้อีกครั้งหนึ่งอันดับ 1 ถึง 4 คือ for key stakeholders okay 1 2 3 4 1 2 3 4คือผลลัพธ์ที่เราต้องการจากการปฏิรูปสถาบันอุดมศึกษาในขณะที่ลำดับที่ 5 ถึง 10 คือความสามารถที่เราจะบรรลุเป้าหมายจาก 1 ถึง 10 เราหวังว่าประเทศมาเลเซียสามารถที่จะปฏิรูปสถาบันอุดมศึกษาและสามารถที่จะประสบความสำเร็จโดยใช้กลยุทธ์เหล่านี้พี่น้องถ้าท่านต้องการที่จะถามท่านสามารถถามในหลังจากปี 2025 นั่นคือหลังจากที่เราได้ทำการปฏิรูปโปรแกรมต่างๆสำเร็จแล้วอย่าถามผมในวันนี้คุณค่อยถามผมหลังจากปี 2025 So now ปัจจุบันนี้ it is in IIUM actually we have developed our own in-breed long-term strategic planning based on the government blueprint ยุทธศาสตร์ระยะยาวบนพื้นฐานของแผนการจัดการศึกษาของชาติ strategic planning we have our mission แผนกลยุทธ์ของเรามีวิสัยทัศน์ IIUM aims at becoming a leading international คือ center มหาวิทยาลัย of IUM education มีวิสัยทัศน์ที่จะต้อง which เป็น seeks to ผู้น restore the dynamic and progressive role ใน of การ the จัด Muslim การศึกษา Ummah in ที่ all branches of the ให้ knowledge บทบาท and intellectual สนับ discourse สนุนมุสลิมอุมมะห์ทั้งในเรื่องของความรู้ and I just would like to share ต่อ with ไป you ผมต้องการที่จะให้ท่านได้ this is the gist ดู of the strategic planning of IUM which I would like to share with you หรือเป็นยุทธศาสตร์ของมหาวิท so ยาลัย IUM just now I ซึ่งจะได้ mentioned แลก to เปลี่ยน you กับท่านในวัน the นี้ visions of ตามที่ผมได้ IIUM กล่าวถึง that วิสัย is ทัศน์ของมหาวิทยาลัยอิสลามนานา aims at ชาติ becoming a leading international มหาวิทยาลัย center ต้องการ of ที่จะเป็น educational excellence ผู้ which น seeks to ำในการเป็น restore the ศูนย์กลาง dynamic ใน and การจัด progressive การ role ศึก of ษา the อิส Muslim ลาม Ummah ในการ in ขั all บเคลื่อนมุ branches สลิ of มอุมมะ knowledge ห์ and intellectual ทั้ง discourse ในเรื่องของความรู้ however อย่างไร we ก็ have ตาม another vision เรา over มี there วิ if สัย you ทัศน์ look at the อีกประการหนึ่ง on the top there ถ้าท่านดู that is ในสไล Premier ด์ด้านบน International Islamic Research University that is another vision นั่นจะเป็นอีก that we วิสัยทัศ have น์หนึ่งซึ่ง to achieve in เรา future ต้อง okay so ไปถึงให้ if ได้ you ในอ look นา at คต the pillars how many ถ้า pillars ท่าน are ได้ there ดู there are 6 ที่ pillars 6 pillars over แท่ง there ทั้ง we have แท่ the ง quality teaching and learning เรามีการสอนที่มีคุณภาพ research and innovation การทำวิจั internationalization ย holistic student นวัตกรรม development การเป็น talent นานาชาติ management and financial sustainability okay so I'm ใน going เรื่อ to งของงบ focus ประมาณ on ในเรื่องของ the third ความเป็นองค์รวม pillars from the left okay ผม that จะ is พูดอันดับ internationalization ที่ 3 จาก where it is ซ้าย something to do with the education mobility นั่ that นก็คือใน I'm ประเด็นของความเป็น going นา to นาชาติ focus in my ซึ่ง presentation การขับเคลื่อนการศึกษา Okay. จะเป็นประเด็นที่ผมจะ for มาเน้น the ย้ำในการนำเสนอในครั้งนี้ education mobility สำหรับการขับเคลื่อน Okay. การศึกษา we have เรา to มี focus on the เรา you จะต้อง remember the shift number 8 just now which I wanted to focus ให้ความสำ in คัญ the กับ 10 shift we have การเปลี่ยน the แปลงระดับ shift ที่ number 8 ที่ได้นำเสนอก่อนห 8 that น้า is นี้ the global prominence so นั่ as นก็ I คือ told ประเด็น you we ของ have our own strategic planning so this is one example of the planning that is for the global prominence we aim to have what we call it we aim to develop Malaysia into an international education hub with a difference which is valued by students for its competitive advantage in providing ซึ่งเป็น value ประเด็น for ที่ money
การที่จะเป็นมหาลัยที่โดดเด่นในระดับโลกเนี่ยเราจะต้องมีการพัฒนาคุณภาพของนักศึกษาโดยการจัดประสบการณ์ที่หลากหลายให้กับผู้เรียนของเราแต่เราก็มีโปรแกรม2โปรแกรมที่จะมีการดำเนินการในเร็วนี้นั่นก็คือในคณะศึกษาศาสตร์คือเป้าหมายของปี 2018 เรามีเป้าหมายที่จะรับนักศึกษาจากนานาประเทศท่านกล่าวว่าที่มหาวิทยาลัยนานาชาติสราเยโวเราจะต่อสู้เพื่อที่จะให้ได้รับนักศึกษามากกว่า50ประเทศในคณะของเราประการที่2ก็คือจะมีการจัดโครงการโคโลเกียมนี่ก็คือโครงการสัมมนาในระดับบัณฑิตศึกษา Alright so what are the hindrances to global prominenceการเป็นมหาลัยที่โดดเด่นในระดับโลกจำเป็นที่เราจะต้องขับเคลื่อนความเป็นนานาชาติโดยใช้การศึกษาเป็นตัวนำ Yukevich and Rambly 2015 Education mobility issues in higher education actually is about immobility and inbreeding are the most problematic okay So we have two things. We have the immobility. Secondly is inbreeding. You know. So I'll tell you, explain to you what is inbreeding. Okay. So inbred faculty tend to be local oriented, less exposure internationally. Okay. So meaning that what is inbred? Inbred means we take our own graduated students to be our academics คำว่า inbreeding หมายความว่าเราจะต้องเอานักศึกษาที่จบจากสถาบันของเรามาเป็นบุคลากรหรือเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยของเราหมายความว่าเราจะไม่รับคนด้านนอกเข้ามาเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยนั่นก็คือความหมายของว่า inbreeding the inbred faculty members that is it will be local oriented, less exposure internationally, and so on. Okay. However, there are still inbreeding going on. Why? Because the researchers believe that there is an importance of historical and cultural tradition. They also believe that their graduates are better trained. Okay. ผู้สอนในอนาคตเนื่องจากว่านักวิจัยเห็นว่ามันมีความสำคัญในเรื่องของประเด็นการศึกษาและการวิจัยตามที่ผมได้กล่าวให้ท่านทราบว่าเรามีกลยุทธ์และมีแผนปฏิบัติการของตัวเองทางซ้ายจะเป็นยุทธศาสตร์และทางขวาจะเป็น action plan shift 1 shift 2 until 10ประเด็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่1 ถึง 10เราก็จะมีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับแต่ละประเด็น Okay. So from my reading, actually, at the moment, we don't have จากการศึกษาค้นคว้าของผมเรายังไม่มีเอกสารเพียงพอที่จะพูดถึงคำว่า inbreeding แต่ผมสามารถที่จะแลกเปลี่ยนกับทุกท่านในบางประเด็นเกี่ยวกับการขับเคลื่อนการศึกษาของมหาวิทยาลัยอิสลามนานาชาติซึ่งเป็นผลงานหนึ่งของนักศึกษาปริญญาเอกของผม The sustainability SMHEI is sustainability of Malaysian higher education institutions on the right okay on the left we have the balance scorecard BSCI QAI quality assurance initiative okay so actually these two factors แผนภาพนี้จะมีปัจจัยอยู่2อย่างด้วยกันนั่นที่ส่งผลต่อความยั่งยืนของการศึกษาระดับอุดมศึกษาในมหาวิทยาลัยปัจจัย2อย่างนี้มีความสัมพันธ์กับความเป็นนานาชาติ
the sustainability of the Malaysian higher education institution finally. Okay, so we believe that by having or by implementing our own strategic plan, นำกลยุทธ์ของเราเองไปใช้แล้วก็หวังว่าหลังจากปี 2025 the IIUN will be มหาวิทยาลัยอิสลามนานาชาติจะเป็นมหาวิทยาลัยที่พัฒนาสันติภาพของการอยู่ร่วมกันและก็ความยั่งยืนในฐานะที่เป็นสถาบันการศึกษาของอุมมะห์ในโลกนี้ขอบคุณครับ Thank you. Thank you for the ขอบคุณสำหรับการนำเสนอ The last presenter has concluded it. I'll open คนสุดท้ายนะครับผมขอเปิดเวทีนี้ให้ท่านที่มีคำถามสามารถที่จะถามคำถามบางประเด็นได้ So I think we will have few questions. I will allow คิดว่า anyone. น่าจะมี Yes, Dr. บางท่าน Adnan. ที่ต้องการตั้งคำถามนะครับก็ขอเรียนเชิญ Yes, Dr. Adnan is from IISC. เรามีดร. From Adnan Uganda International Islamic University Uganda. Thank you มหา very วิทยาลัยนานา much. ชาติอูกันดา Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ขอบคุณครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกา I ตุฮ์ think ผม my คิดว่า first is a comment, and ข้อ probably เส the นอแนะ second ของ will be a ผม question. จะเป็นข้ออันดับแรกจะเป็น two ข้อเสนอแนะ my Malaysian อันดับที่สองจะเป็น professors. คำถาม Starting with the last one. Looking เริ่ม at จาก education mobility สุดท้าย as เมื่อเรา a factor that มอง really ไปที่การขับ contributes เคลื่อน to ด้านการศึกษา peaceful coexistence. เพื่อขับเคลื่อนการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ I want to look at my experience ผม in Malaysia. อยากจะบอกถึงประสบการณ์ของผมที่อยู่ในมาเลเซีย 8 ปีที่ผมอยู่ที่มาเลเซีย A way of justifying what you have just said. In 1994, the first time I went to Malaysia, ปี 1994 ครั้งแรกที่ผมไปที่มาเลเซีย wherever I go ผม as a stranger, ไม่ได้ที่ไหนที่ผมไปนี่ ผมรู้สึกว่าเหมือนผมเป็นคนแปลกหน้า people were not exposed yet. People were not only, they were only seeing Africans in the movies, but not physically. คนรู้จักคนแอฟริกัน But ผ่าน Malaysia today is a completely different Malaysia when it ผ่าน comes to ภาพยนต looking ร์ at people coming from outside Malaysia, and more so as a result of education mobility. By 1999, if I'm not mistaken, by 2008, there were over 25,000 Nigerian students studying in Malaysia. ประมาณ 25,000 คนนักศึกษาจากไนจีเรียไปที่มาเลเซีย when it comes to peaceful coexistence. Now, going back to Professor กลับไป Azwan, ที่ Professor Azwan you talked about ท่านได้พูดถึงเกี่ยวกับ anyway, the subject of your presentation was very interesting, วิ especially ชา when you ที่ emphasize ประเด็น the ที่ท่าน issue นำเสนอถือว่ามีความน่าสนใจอย่าง of, ยิ่ it ง opened my mind in a way, ได้เปิดความ and I คิด started โลก thinking ทัศน์ความคิด probably ของผม because of the themes of the conference did not address that as an issue. However, what I want to say is อย่างไรก็ตาม that สิ่งที่ผมอยากจะกล่าวในที่นี้ก็คื for อ a person who is not exposed, do not expect a lot out of him. We, as teachers, normally เรา teach ใน the way ฐานะ we're taught. ที่เป็นครู So if I was taught not using a computer, I belong to the BBC generation, and therefore, there's no way you're going to expect me to use a computer, not until I get exposed. Thank you very much. I think is it a question or is the just comment? Okay. Any other questions you have? If not, I think we will call the session to an end because we are running short of time, and I'll pass the mic to the MC. Thank you. เนื่องจากเวลาเราจำกัดนะครับผมขออนุญาตมอบเวทีนี้ให้กับท่านพิธีกร Thank you, Associate Professor ขอบ Dr. คุณ Hikmatullah ท่านรองศาสตราจารย์ดร. ฮิกมัตุลลอฮ์ บาบาซาฮิบ for serving us as a moderator for this ในฐานะที่ทำหน้าที่ afternoon ในการ session. เป็นผู้ดำเนิน And ราย thank you การ for the ในช่วง presenter บ่ายใน for วันนี้นะครับ providing inspiring speech แล้วก็ขอบคุณ and sharing ท่านผู้ the words นำ of เสนอทุก wisdom ท่าน with us. ที่มานำ And เสนอแนว now คิดที่ may สร้างแร I งบันดาลใจ invite ให้กับพวกเราทุกคน Assistant Professor ผมขออนุญาตเรียนเชิญ Nifarid Narin Ahmad, ผู้ช่วยศาสตรา former จาร Vice ย์นิ President ฟาริด of Prince นริ of นอา Sonkla มัด University,
and a member อดีตรองอธิการ of National Reform บดี Council of Thailand วิทยาเขตปั to ตตานี present our speaker with token of และสมาชิกนิติบัญญัติ appreciation. แห่งชาติ มอบของรางวัลให้แก่ผู้นำเสนอ Professor Dr. Mushtaq Ahmad Khao, please come forward to receive token of appreciation. Professor Dr. Mesud Edris. Professor Dr. Roshan Muhammad Idrus. Professor Dr. Hairuddin bin Muhammad Ali. And Associate Professor Dr. Hikmatullah Babu Sahib. Ladies and gentlemen, now we come to the end of our session. Once again, I would like to say thanks to all presenters for their informative and interesting speech, and also audience for your active participation. Hopefully the presentation will be beneficial for all of us. I believe the topic that have been presented today will enrich our insight and knowledge regarding the theme of this conference. Ladies and gentlemen, just a quick and short announcement for all participants that you can have your dinner today at the hotel where you stay, and you don't need to go to CS Hotel because the hotel where you stay will provide dinner for you today. ขอใช้เวลาประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งว่าผู้เข้าร่วมสัมมนาสามารถรับประทานอาหารเย็นวันนี้ณโรงแรมที่พักไม่ต้องไปโรงแรม CS เพราะทางโรงแรมที่พักจะจัดอาหารเย็นให้ In this end, I would like to say thank you for your attention and joining us today. Hope to see you again in the near future. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.